What's up, guys? Ready for a roller coaster? Yeah. Yep. This top 3 brain rot Valorant maps you've ever seen. All right, give me 1 sec, guys. Give me 1 sec. I am looking at this real quick. Baby Bay officially now a player for G2. That's kind of crazy. But you know what that means? That means that there should be a color commentator slot open for VCT Americas. So we're gonna shoot our shot, you know. We're gonna shoot our shot. Val Esports NA. Someone with VCT experience to color commentary in 2026 for VCT Americas. Ooh, actually, let's quote tweet this first. To what? New version of this post. All right. Let's take off that. That's a little bit too. You know what? Shoot the shot, right, guys? Shoot the shot. Okay. You miss me as the coach? Thanks, man. I appreciate that. I do miss coaching. I would love to coach more. Okay. So, real quick, let's take a look at... Wait, what happened to my Epic Pen? Where'd my Epic Pen go? Come back here, Epic Pen. Okay. Fancy picked Haven. GE picked Bind. Interesting. And then Sunset is the decider. Very interesting map pool. We were never good at Sunset. Wait, why can't I draw? Hell. Can't draw with Epic Pen. What's going on? Yeah. Oh. Alright, Epic Pen is broken. Anyway, we were never good at Sunset last year, and Bind was kind of a map. So I'm curious. I'm really curious. Is Crystal calling? Is Zavi calling? Who's calling for this team? Darion on Neon? Why are we still playing Neon on this map? That's one of my questions. I feel like this agent is kind of poop, and I feel like this is also Darion's worst agent. So I'm just genuinely curious about some of the decisions that are being made right now, which is, you know, it's interesting stuff to think about. ยึดมั่นนะครับถือมั่นแบบเดิมแต่วันนี้เป็นเนียนะไม่ใช่บูคิวนะครับเดี๋ยวต้องรอดูก่อนไม่แน่ใจว่าเปลี่ยนชื่อมาหรือเปล่า Okay, we open with an A default. โอ้โหนี่ครับกับพี่เคครับทางด้านของ Global How's the audio level? Is it too low? Is it okay? Move it up a little bit. เอาเลยครับเจาะกันมาหน้า A ก่อนเลยครับแล้วมีล็อกจะดันกลางมาตอดเลือดไปเจ็บพอสมควรครับออทัม แล้วเจอก่อนหนึ่งครับออทัมขอไม้จะแคนเจอภรรยาจ่ายมาแต่ว่ายังไม่ได้เข้าไซส์ครับแต่ว่าอีกคนนึงถล่มลงมาหมดแล้วครับแฟนซีโอ้โหรีบกันลงมาไปหน่อยนะครับสองตัวผู้เล่นดรอปช็อตลงมาแต่ยังเหลือออทัมห้อยไว้อยู่เช็คไหม
ได้หนึ่งแล้วเอาสองเลยครับออทัมแล้วเอาสามซะเลยครับจะได้บอก Okay. ไซด์ Wait. ยังไม่ได้เข้าไซด์ครับแต่ว่า So we just deposited him here and they didn't re-clear this. เช็คไหม Wow. ได้หนึ่ง Wait, they did แล้ว re-clear, เอาสองเลย but ออทัมแล้วเอาสามซะเลยครับจะได้บอกไซด์ that's ไม่ crazy ต้อง that ไป he ไหน gets กัน three แล้วครับ there. ต้องรอดูว่าคนนี้จะเบรกได้ไหมครับมีล็อก แล้วมีล็อกครับจะตัดกลางครับตรงนี้ครับแต่จังหวะทามมิ่งโดนแทร็ปไวแปะพอดีมีล็อกตัดเตยอนไปได้ก่อนเดี๋ยวมีล็อกยิงเคลียร์จะวัดต่อเลยครับดูครับเดินใส่มาสไปแคมแท็กมาไม่สนใจครับมีล็อกขอตัดก่อนมีล็อกตัดสองเดี๋ยวมีล็อกจะเดินต่อมาด้านหน้าเนี่ยไหลเข้าไปในไซส์แล้วนะครับทางด้านของ GE ไวไลท์ Okay, they call them back here. Oh boy. ได้ไหมไม่ได้ครับ No way they're gonna lose this แต่ round. ว่าโลหมดเอาแล้วมีล็อกหนึ่ง Oh ก่อนครับ my goodness. แล้วสอง Oh เลย my ครับ god, the สี่ whiffs. คิวในมือในรอบนี้พิซซ่าเราตก Holy เป็น shit, สี่ค the รับ whiffs. โอ้ตอนแรกเหมือน GE จะได้เปรียบทุกอย่างแล้วครับ That's a crazy- You know what? That round reminds me of some Valorant that we literally just watched. I'm not gonna lie. That looked very similar to what we were just watching against Paper แบบ X. นี้ไม่ค่อยดีเลยครับ Early season Valorant. แล้วในเพลย์แคมโชว์มาเนี่ยเนียเป็นอีกคนนึงเลยนะครับจะเป็นตัวสำรองครับวันนี้ที่ลงครับแฟนซี Alright, นี่ big ครับเดิน mid ชิดมา flash. ชิดมาตัด Flash มา through ออกมาพิโอตัดคริสตัลบายออทำเห็นเนี่ยคืนมาแล้วพิโอเป็นเดยอปาเปีย Honestly, pretty good fight. ได้ปืนด้วยพิโอ Bought through the saturate. เดินมั่นใจเลยครับดูครับ Bobby takes the timing. Yes, I can. Yes, I Ooh, can. good awareness by AK Yes I Can. GE Poppy in the clutch จังหวะ again. ชุลมุนครับไปเก็บสไปร์มาได้ครับปาปิเหมือนจะโยก A มาที่ true ฝั่ง roller A coaster. side ครับ Alright, แต่ I'm ว่า strapped เหลือ in. แค่31เท่านั้นครับ Global Esports I'm strapped in and มา ready. แล้วเตรียมเข้าแผนสไปร์เลยครับปาปิเปิดซิงชัดเจนครับฟิโซก็มีการโรเทชันมาแล้วคู่ทางฝั่งเยสไซแคนที่อ้อมจากฝั่งของเอเทเกอร์ไซส์สปอนครับ ม้วนมาครับปาปิครับนี่แหละเอากับพัซเซิลคลาวขึ้นมาแล้ว Yes I Can ปาปิคลาสสิกก็ไม่ไหวกับฟิซิโอเก็บสี่ครับ จริงนะแฟนซีครับนี่ครับแล้วเปิดมารอบนี้ If Crystal wanted to IGL last year, he doesn't want any more. That's why Zavi's here. Looks like deja vu. Yeah, I don't again, I don't know. I don't know what's happening. I would assume that Zavi's the IGL, but maybe they're giving Crystal a shot to IGL this event just to see how it works. โบนัสเรา I genuinely have no idea. โอ้แล้วพยายามจะเทคพื้นที่นะครับฝั่งคนเนียครับออกมาไม่ทันการครับYes I Canตัดทวีเคบีครับคือโดนผนึกเรื่องของเกมบุกไปชัดเจนเลยครับในการเบรก ไปได้3แต่ว่าสุดท้ายแล้วเรื่องของโหลดเอาท์ด้วยครับแฟนซีฟิซิโอยังเอากลับมาให้ได้อยู่ครับพอทำ Okay, first gun round. We're hitting C. รอบนี้จะสตาร์ทที่ C กันบ้างครับแล้วแฟนซีนี่คือ How to watch this live? It's on SOOP. It's on SOOP, and it's I don't know. I don't know what time it is. Like Korean time or Indian time. นี่ครับเกตแค่จ่ายมาครับเรยอนครับแล้วรอบนี้แฟนซีเลือกปล่อยรีเทค4ครับแต่เขาเวอร์เติมมาเป็นการหันไปก่อนด้วยเวลาเองก็น่าจะ It does seem like they're kind of trying some stuff out เองก็ไม่ได้เทคพื้นที่ข at นาด this ด้วย event, ครับ which I mean it makes sense. That's sort of what an off-season event is for. All right, they get on the C site, no problem. ได้แล้วครับมาดูการรีเทคเลยครับแฟนซี They're gonna play on site because the other team still has smokes, which makes a lot of sense. Zavi's on like the longest lurk of all time. ไปไซด์ป๊อปลูกแรกมาพยาสวนมาครับแล้วฟิซิโอ Pretty good counter utility, but Waylay just หาไม่เจอปาปิตัด1ปาปิตัด2ตัวแล้วเทปาปิคือไปคริสตัลได้ฟิซิโอมา Bomb rushes through. ไกลครับเป็นออทัพแต่ทำไมแล้วออทัพ Good post plant. ปิด Solid post plant from แต่ว่า GE. เอาของแฟนซีเองก็ Good counter utility, and เรีย then กว่าสู้ good fighting for the site. นะครับส่วนใหญ่ก็เป็นปืนเล็กกันซะส่วนใหญ่ครับแต่ในรอบนี้ครับของจริงคือฟูลบายชนฟูลบายครับ เอาแล้วครับ all right, they've got the Yoru ultimate. นี้เดฟซ์ดริปพร้อมแล้วด้วยฟิซิโอ They're gonna instantly pop it, run A. เดฟซ์ดริปที่ A ชัดเจนครับออทัม It's a fake to C. They're trying to clear two things with the Yoru ult at once. I kind of like this. ไอเกียร์สับตามเพื่อนมาทันที The scaling is a little bit slow. มาไลท์ Ooh, this is actually really tough. So the scaling is a little bit slow กลับมาเข้า C to get through the choke here because of the spam, which means that the spike doesn't get through. Crystal holding the spike. This is something that they need to think about is Crystal tends to be like a back of the pack player. So
So giving him the spike is oftentimes not a good idea because he will get in very late. Like if Neon has spike or Omen has spike, this is a lot more doable, but it's going to get caught in Garage here. ไฮเกียร์สับตามเพื่อนมาทันทีครับปาดมาทาไวไลท์เกี่ยวได้หนึ่งไวไลท์ Which means that he has to burn the drone, and now he's stuck. He can't plant. He goes for the fight instead of trying to get out. แล้วบอมตกรู้ตำแหน่งออกมาได้ย้อนได้ก่อนหนึ่ง And แต่ the มีล็อก round หันไป is สวนสองเลยแล้ววายพีออกมามีล็อกเก็บสามให้ Absolutely cooked. 3 คิวของแฟนซีในรอบนี้มีล็อกจัดให้เลยครับ3 ต่อ 1 วายพีกันเหนือชั้นเลยครับมีล็อกครับตัวสุดท้ายเสียครับดูครับภรรยา เพราะตัวเองมี Oh yeah, I forgot that these guys play no initiator. I forgot these guys play no initiator. That's some crazy stuff, honestly. เลยครับนี่ครับของเจนผ่านมีในรอบนี้ It is Fancy United though, so I guess it should be expected at this แต่ point. รู้นะครับว่าฝั่ง Global เองเนี่ยเขาไม่ได้ออกมาดันสู้ขนาดนั้นนะครับ Yeah, that was a tough round to lose. They were in good spots to นี้ win. ความสำคัญหน้าบีสูงมากนะครับไม่ปล่อยกลางเลยครับเยสแคนสแนปพีคอยู่ครับแยกเล่นครับสร้างเสียงที่ซีหลอกครับ GE สไปซ์จะไหลเข้า A ครับดีเลโบจ่ายมาเป็นชัดเจนครับเยสแคนแจ้งเพื่อนแล้วต้องยอมปล่อยให้ I'm going for a ride. Were you guys on the ride already today? รอจังหวะครับยังไม่ได้เข้านะครับรีซันนิ่งในไซต์ก่อนครับ Global Okay, we get onto A for free. Plant the อ spike. อกมาครับเนี่ยเก็บไปย้อนไปก่อนเลยครับ Just peeking solo, wide open, fully committed to the angle. Is a little nuts. คือเดชจ่ายมาเนี่ยเตรียมเข้าดีเลโบจ่ายมาเหมือนกันเข้ามาแล้วพี่เจสแคนตัดปั๊บบีบไปก่อนแล้วหันไปสวนพี่โซโอเก็บซาเวตเคไม่ได้เยสแคนเก็บไปอีกหนึ่ง Fancy's retakes are kind of nice. เจอด้านบนมาแต่กระสุน They had really good retakes on Abyss the other day, and that was a very nicely done retake on A as ช่ว well. งแรกก็ยัง โอ้โหการแยกลงมาเยสแคนมั่นใจกระโดดดรอปช็อตลงมาเกมบุกมากขนาดไหนจังหวะแฟนซีรี Timeout early from GE. บริเวณทางฝั่งของหน้า B main ซะส่วนใหญ่ดูปล่อยซี Yeah, seems about right. Down 4 to ครั้ง 1. หลุดแน่ครับจะโลเทตหรือจะสู้ต่อครับ They've got Sova ult, Omen ult. 4 ต่อ 1ครับตอนนี้ครับแล้ววันนี้เนี่ยที่เข้ามา stand in แทนบูคิวก็ยังทำผลงานได้ดีด้วยนะครับสปีเค How were scrims against China last year? I mean, hit or miss. There were some teams that we liked scrimming a lot that were good practice, and then there were some teams that were เล่นคู่ครับแล้วเดยอน either too chaotic or just like kind of bad scrim partners. สาบีเคดักตัดฟิซิโอสปีเคกลางทันทีแล้วเป็นเนียครับเทรดสปีเคไปได้ โอ้โหเซเวอร์เคดยังไม่เปิดขนาดนั้นครับเคลียร์ไปก่อนเขาตัวเฟกเอาท์ Okay, ดันมาเลย one for one at A. We get onto the B ท site. างทวายไลท์ก็โดนใบไซต์จ่ายไปเบรกเหมือนกัน Copy. Plant the spike. Any planters? No tap, no plants. คนก็ทวายไลท์เก็บไปเดี๋ยวโบจ่ายมาเบรกอ๋อท่านมันอยู่ Now ทวาย they ไลท์ tap ไป and สวน peek. ล่วง2เลยครับ แล้วทวายไลท์เก็บ Dude, what are we ใน doing? พื้นที่ B อยู่เตรียมออกมาแต่เขามา2คนก็ทวายปีเขาจะเป็นแต่ว่าโดน Just plant. ภรรยาเบรกไปก่อนครับอีกทางนึงทวาย Just plant. They don't have a waylay. Just plant. I ไล don't ท์ก็โดนใบ understand. ไซต์จ่ายไปเบรกเหมือนกันปีเขาจะไปได้ครับโควิสปอร์ตตอนนี้ได้พื้นที่ B อยู่เตรียมออกมาแต่เขามา2คนก็ทวายไลท์เก็บไปเดี๋ยวโบจ่ายมาเบรกอ๋อท่านมันอยู่ทวายไลท์หันไปสวนล่วง2เลยครับ แล้วทวายไลท์เก็บ3เลยคุณผู้ชมเป็นมีล็อกปิดงาน5 สิ่งนั้นทิ้งหมด ต่อแบบนี้รอบ Weird. Yeah, I mean, Gobsy, I'll tell you what I told the players before I left is that I told Udaton that he needed to just grind as much waylay as possible, and I told Darion that he should play a bunch of Yoru and Sentinel. I wanted to put Udaton on waylay on every map to start the year and have Derek play a lot of Yoru to support, but then also some Sentinel, maybe some Chamber. This was obviously before they had made the changes for Autumn and Zavi, but this was like, you know, just thinking about the players who were still going to be there. That's what I wanted to do is just Udaton waylay every map, and then Darion either Chamber or Yoru probably on almost every other map, and just build from there. But obviously there's some other ideas, and you know that's fine. นี้จะลองเล่นกันที่หน้าซีการาชมากครับเดยอนสาดไฮเกียร์ปรับมาจะเล่นไวใส่ครับแต่เดยอนขวาเช็คไม่เจอฟิดีโอตัดสปีเคพยายามจ่ายออกมาแล้วป้อมมาทวายตันหนึ่งเอาไว้ไล่เกี่ยว2ถ้าไว้ไล่ไม่ไหว Twilight is Twilight says โอ้โหเอาโดน Garage is mine, and you're not allowed in here. คริสตัลเลย มั่นใจจัดเลยครับตอนนี้ก็แฟนซีหมดเลยแหละครับ กูโดนแฟนซีไปหมดเลยนะครับนี่ครับรอดูครับรอบนี้ครับเนียครับตามมาทางฝั่งเอซิเวอร์ดูว่าเขาม้วนครับเขาไปลองแล้วโคเจนผ่านมาจ่ายบีพื้นที่แล้วส่งไปเลย Wow, aggro A fight with the waylay ult, kinda nice. ปั๊มเก็บไปลองมาออกมาเนี่ยเก็บมาแต่ว่าคริสตัลเทรดไป2 Dude, ผ่านมา Fancy's like
they're playing like Paper X. These guys are playing like Paper X. They're just bringing 4 or 5 people to every single fight. โคเซนผ่านมาคู่ลีเลโบแล้วส่งตัวผู้เล่นใหม่อย่างเนียเนี่ยเข้าไปเล่นครับคู่ฝั่งฟิโซโอแล้วตอบรับมาได้ดีเลยครับดีครับฟิโซเนี่ยครับอย่างที่บอกคือแฟนซีเนี่ยดันยึดหน้า B ครับเนี่ยครับเราพอได้เสียงฝั่งของ A เนี่ยแน่นอนแหละจะโรเทชันหรืออะไรครับเขารู้หมดครับนี่ครับเดจอนครับรอบนี้เจาะ A กัน4คนครับเยสแกนคนเดียวครับด้านบน A Tower ต้องดูว่าจะเบรกได้ไหมเยสแกนเห็น1แล้วครับชัดเจนครับเปิดจุดมา I should see a third map. I mean, we'll get there, bro. Patience, ครับ patience. เยสแกนเปลี่ยนจุดลงมาเล่นในไซด์บ้างครับยิงเคลียร์เฟกเอาท์ไปแล้วโยกกลับแต่ถ้ากลับแบบนี้เนี่ยมีล็อกดักอยู่นะครับด้วยมุมเองถ้าไม่เปิดเสียงไปแล้วก็อาจจะไม่รู้เรื่องของ Okay, they love the A open into mid reclear. Let's see whether Milog is going to farm or get มี farmed. ล็อกเอายิงก่อนมันชัดเจนแล้วครับมีล็อกได้แค่1ครับ One for one. มีล็อกไว้ No farming ทันทีไหลมาแบบนี้รู้ตำแหน่งแล้วเลยครับจะไหลไปจบ C ครับ GE แฟนซีเริ่มขยับมารับทันเหมือนกันนะครับวิดีโอไหลปีดมาไว้ด้วยเพราะอะไรปาดมาพร้อมกับว่าได้เนีย G1 G2 G ตามแล้วหันมาทำเอากระสุนเด็ดหัวไปใส่ป๊อปป้าทำแต่ Nice shot. ทำไม่ไหว Ooh, กับ almost. เยสไอแคน8-1ครับ Close round, but holy shit. Fancy's owning right now. ต่อ1แล้วเห็นภาพนี้ในฮาเว่นนะครับที่ฝั่งรับสกอร์ขาดแบบนี้ Personally, you dislike Cypher as a Sentinel? I think Cypher's best days are probably behind him, but he's definitely still useful in some มี situations. ขอดยาแล้วยึดอยู่ด้วยครับใช่ครับพอยึดหน้า B บ่อยๆเนี่ยเราจะรู้สึกว่าแฟนซีเนี่ยสร้างความกดดันบริเวณฝั่งหน้า B เมนได้เยอะถ้าเกิดว่าในฝั่ง Global เองเนี่ยจะเหลือช้อยแล้วจากแมปแผนที่ในที่อ่านเป็น3ไซส์นะครับเท่าค่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยจะเหลือแค่50-50แล้วคือ A กับ C เท่านั้นแหละเพราะ B เนี่ยเล่นได้ยากมากๆนะครับเพราะแฟนซีส่งตัวเล่นมายึดตลอดครับนี่มีล็อกครับคริสตัลเอาโดรนเช็คการาดก่อนแต่ปล่อยนะครับแฟนซีปล่อย C ครับส่งตัวของทวายไลท์ดันมาถึง C ลองแล้วนะครับดูครับไหลมาต้องดูความละเอียดของ GE ครับในการไล่เช็คมุมถ้าไม่ระวัง C ลองมีสิทธิ์เสียฟรีนะครับทวายไลท์ Okay, I mean, another decent read. แล้วแม่ Whoa! Another decent read by GE. I feel like they're getting onto sites a lot, but they're not able to hold the site. นั่นไงได้1ได้2 Dude, that second one is crazy. นั่นไงได้1ได้2เลยแล้วแม่เดินย้อนยังดีเทไปได้ครับจังหวะให้เกียร์เก็บสไปค์ก่อนโอ้โหตัว2เวอร์จัดครับทวายไลท์ทะลุมาแล้วรู้ตำแหน่งมีล็อกหันไปสวนล่วงอีกแล้วครับฟาสเลมอยากจะวิ่งจ่ายมานี่เลยครับมีล็อกกดไป2มาโชว์เหมือนกันคนสุดท้ายยังเหลืออยู่ซาวิAKไม่รู้จะทำยังไงแล้วครับต้องออกไปรวบแล้วเจอด้านหน้าหลายคน You've never seen Crystal using ult for post plant? What's my take on that? I don't like it. I talked to him about it a bunch last year. I was like, dude, I love that you are proactive and fight with the ult sometimes, but I need you to start using this for post plant. And sort of by the end of the year, I think there was like one round at the end of the year where he used it for post plant. We won the round. But yeah, he just likes to use it for fighting for like early picks, and it was something that I argued with him about a lot last year. แม้ว่าจะเป็นผู้เล่น stand in ตัวใช่ค่อนข้างจะดีเลยครับมันเอาวินคืนไม่ได้ครับตอนนี้ก็ต้องซื้อตู้ก่อนแต่โชคดีไหลมาวิดีโอ Alright, 9-1. Ooh, Derek. Ooh, Derek. ไล่สปีดวิ่งใส่เขาอ๋อทับจะแหวกมาวิดีโอช็อตตี้ตัดตื่นยอด Shortied. The scaling from GE. A little slow, but they get in. The stingers working well. Holy shit. These shots from Yes I Can. แล้วออทัมเล็งยิงพลาดไปเยสแคนเซ็กไบต์ล็อกขาดออทัมเจ็บอยู่ครับคนละครึ่งหลอดแล้วม้วนครับวันเยสแคนกับออทัมโหเราไม่เชื่อครับเยสแคนการเขาที่ต้องไล่แง้มมุมเอาเองนะครับออทัมโอ้โหทำสำเร็จครับ Okay. จะเอาไว้ดีคือต้องไม่ให้เขา We're not getting 11-1. Let's go. ด้วยความที่เป็นสติงเกอร์ด้วย Let's go. สุดท้ายก่อนสลับฝั่งตอนนี้อัลติเมทคริสตัลเองเซนเตอร์ฟิวรี่นะครับเป็นซียึดหน้าบีอีกครั้งครับในรอบนี้ซาเวตเคก็ออกมาคอนเทสต์หน้าบี Okay, another C hit. เอาเลยครับเขาซีไปแล้วครับ Fancy just loves the mid stuff, so we're just gonna go C over and over. Makes sense. ข้ามไปหมดแล้วคริสตัลไปตัดได้ก่อน1ลากออกมาเจอมาแต่มุดเข้า Crystal uses the ult to fight there. I think that's a fine spot. เขามาเจนผ่านจ่ายทันทีพยายามให้เกียร์จ่าย
And just for the record, like there's plenty of spots where using the ult aggressively like that is fine. I think that is one of them. But yeah, this is like the only way that มา he ก็ uses ไม่ทัน the ult การเลยครับ a วันนี้ lot มี of the พื้น time. ที่ขวาอยู่คริสตัลเก็บพี่โต้ Which is ไป why I wanted him to just like ขึ้นมา sometimes 1 recognize, ขึ้นไป2เลยยังไงแคน dude, we are getting ครั้ง doubled หนึ่งเบรก constantly. ด้านหลังแล้วรู้ว่ามาแบบนี้ยังไงแคนเจอกับซาวิเอเคยังไงแคนเอาให้ Jesus 10-2แต่ครึ่งแรกครับ 10 to 2. What a round from Yesekan. กลายปิดอยู่ด้วยสกอร์แบบเนี้ย ครับ ผมว่ามันจะไม่ใช่เรื่องของ Okay, 10 to 2. They need a pistol. เรื่องของ They need a pistol really bad. โกโบมากครับ ต้องครับเพราะรอบที่แล้ว 13-6 นะ รอบนี้ไม่รู้ว่าจะโดนเยอะกว่าเดิมไหมนะครับ ดูจากรูปเกมขอทำเกี่ยวหนึ่งก่อนครับ เกตแคสกลับได้ครับ เปิดสวยครับ GE คริสตัลถอยมาก่อนเลยครับฟิซิโอจะเดินเทรดมาจะมีล็อกไหลมาเอซิลเวอร์โดนดับเบิลดัมเมจคริสตัล Okay ไป Starting off with 2 kills. โอ้ยสปอร์ตอยู่ในทางที่ควรได้เหมือนกัน We กำลัง know ติด they're ต่อเข้า coming มา A. ลงมาฟิซิโอคมจัดเลยสไลด์มาคริสตัลเก็บ Good เก็บ anchoring ไป by ได้ครับ Crystal. โอ้โห2 คนออกมาทวายไลท์เจอหลายคนไปหน่อยครับ ต้องเบรก And ก่อน good แล้วได้ flood. จริงๆด้วย Alright. โค้ช Nice ได้ pistol ต้อง from ไปก่อน GE. นะครับโค้ชสปอร์ตก็ต้องโฟกัสทำ How's the next year going to be for GE? I don't know. We'll see. Thank you, Rashid. I appreciate that, bro. ต้องรอดูครับแฟนซีด้วยความที่พอคอมไม่มีนิเชเตอร์เนี่ยพอฝั่งบุกเนี่ยแหละครับ I try to be. I'm definitely not perfect, but I try to be as much as possible. ถูกต้องครับวิธีจะไล่แค่ไล่แกะแต่ละมุมก็จะยากนะครับ ครับ กับการอย่างตอนโกลบอลเองอ่ะยังดีมีคริสตัลจ่ายเอาโดนเข้าไปเช็คการาดเช็คอะไรได้ครับ อืม แต่แฟนซีต้องเอาตัวเข้าไปกันเท่านั้นครับ ใช่ครับ นี่แหละทวายไลท์ครับ เนี่ยจ่ออยู่หน้าของซีการาดนะครับใกล้ๆนี่เป็นซาวิเอเคครับรอดักอยู่แล้วครับเดยยอนซ้อนให้ด้วยอีก1 ชั้นครับในตอนนี้ยังดึงช้าอยู่นะครับแฟนซีเริ่ม Okay, ครับ gonna fight off เกียร์จาก Zavi's ฝ่ายดักเวิร์ลติดมา contact. โดนติดวันเวย์ซาวิเคตยังเข้าไม่ได้ Smoke middle. นี่ครับพอไม่ I มี like ตัว that they've got Autumn through the wall. This is very good. This is what you Oh, want. การจะหาข่าวหาอะไร Keep the มัน Yoru ยากไป through หม the ด wall ค the รับ whole time. Yep, good understanding by him. He's played a lot of Viper himself, so he understands how to beat ได้ this. 1ครับได้มีล็อกแล้วได้ But, 2เลย very nice ยัง from ใส่โบ Autumn. ไล่มาแล้วเอา3แล้วครับจะเก็บ4แล้วว่าเยสแคนบอกไม่ให้ครับ Great มาเช triple. ลกลับมาแต่แบ็กไซด์ยังมี1แต่ว่าคริสตัลมีแวนดอลครับโอ้โหมาฟิโอคลาสสิกแรงจัดหันไปส่วนการเดียนล่วงฮะเยสแคนเจอตำแหน่งแวนดอลแล้วด้วยครับสเน็กไบต์ไล่เอาเลยต้องวิ่งออกมายังเบรกได้ครับพี่โซมากลับ Nice. แต่ว่าคริสตัล Good round from Crystal and Autumn. Very good. โอเบรกไป3เนี่ย โอ้โหยังเบรกโอ้ดูบุกยากเหมือนกันนะครับแฟนซีครับด้วยความที่ไม่มีดิเชเตอร์อย่างที่บอกไปครับต้องหาตำแหน่งให้เจอแล้วออทัมมาไม่พลาดครับกับเยสแคนไปก่อนเลยครับ Okay. คนที่คอยเดินหาตำแหน่ง They're really leaning into the operator with Autumn. มีแล้ว He's ด้วย like ต้องใช้ตัวเข้าหาอินโฟ he's เอา just แล้วครับ fully ถ้าจะ full time ทะลุมาเนี่ย opping. มีคนล็อกรออยู่แล้วนะครับ โอ้ ฟันเลยแอคทีเวตมาไลท์สปีดเข้ามา Like he maybe had a shot on the Omen there. โดนไหลได้แต่ว่าสวิตเคไลน์อัพยิง2เลยพี่โอเสียสวิตเคพี่โอเก็บ2 Okay. กันมีแฟนกลับได้เดยยอนไปตัดมีล็อก Good มาพี่โอคน trades. เดียวพี่โอ 3v1 should be a nice round for GE. Good picks early. แปะวาง Nice ล็อก double ไป from ที่ Zavi. พี่โอรู้ครับโอ้แต่ว่า GE ไม่รีบร้อนครับตัวผู้เล่นได้เปรียบอยู่แล้วครับเอาโดนเช็คก่อนเลย แล้วม้วนกลับมาเห็นครับเห็นขาแล้วครับฟิซิโอโดนแท็กด้วยฟิซิโอไม่ไหวกับเดยยอน And Derek with the operator. Finally. Global Esports Derek with the เอา op. แบบนี้ดีกว่าแล้วก็ไม่ทันครับ ในการเข้าท Okay, op back to Autumn. They got him posted on A this ำ time. มันยังไม่ค่ Gonna อย be a little tough. Actually, no, he's gonna go. Wait, is he not going short? ฝั่งบุกครับแฟนซี Is he just gonna stare at a wall? เดยอนอยากเล่นดีฟอลต์ชัดเจนนะครับด้านของ Global Esports Okay, at least they're doing some of the anti-Viper stuff. The trip here, the Yoru on A to fight. นี่ครับสตาร์ทมาหน้าเอซิลเวอร์พยายามจะหาตัดก่อนแต่ว่าเดยอน Not the worst thing. I don't love just staring long at the wall with the op. Doesn't seem super useful, but แฟนซีเดินยากครับราวนี้ mixing up where he's playing, I think, is fine. เสียเปรียบด้วยแล้วก็ต้องไล่เคลียร์แต่ละมุมด้วยนะครับ Aggro push by Zavi. Usually this cam will mean that the Cypher's playing over here, so it's kind of an interesting play from him. ซาวิเคจะติดมุมครับเอาแล้ว Oh god, the neon. จัดครับเนี่ยเก็บซาวิเคได้ก่อนฟอเรนจ่ายมาเดยอน Oh boy. เข้ามาคอนเทสต์คืนเหมือนกันอยู่ซ้ายใกล้ล่าง Oh Jesus. ขึ้นเนี่ยออกมาแต่ว่ามีป๊อปปี้ออกป๊อปปี้กดไป2แล้วว่ามีล็อกครับ Poppy floods, tries to salvage the round, gets 2.
เข้าไซส์ที่สำเร็จนะครับมีล็อกอย่างเนียอยู่ในควันนะฮะดูครับเล่นกันอยู่ในคอนเสิร์ตข่าวไซเบอร์เคดป๊อปออกมามีดาร์คเวิร์ดซ้อนให้อีก1 ทีครับ Autumn has ultimate. Will they use it? Does he have a shorty? I don't know. ตัดใกล้เลยออทัมต้องแง้มมุมดีๆครับคอนเสิร์ตข่าวขึ้นพอดีแล้วลั่นไปแล้วครับ Oh, it's gonna be hard to retake here. Okay, they know where one person is. Yeah, Crystal should be able to suss this guy out. Okay, that was nice. And then he just needs to protect Autumn. Ooh, cannot. That should be the round. All right, 11-5. แฟนซีในรอบเกมกันเอาเพลย์สูงไปเหมือนกัน ครับ กับการที่เจอสเกลคนระดับ5คนพร้อมกันนะครับ This time, Darion with the operator. วัดสุดเลยวัดสุดมาปะปิ Okay, kind of a nice little bait. Interesting that Autumn gives it up so early. I guess he was เบร paranoid. กมาก่อน1 จังหวะแต่แฟนซีไม่เสีย What happened with the ult วั here? ดสุดมาปะปิ Crystal just ulting middle. แล้วโดนมาครับตอนนี้ไล่มาแล้วฮันเตอร์ซิรี่ Maybe you want to save that to stop the plant? Maybe? ลากมาลากเบรกมาก่อน1 จังหวะแต่แฟนซีไม่เสียหายอะไรนะครับโดนแท็กไปแค่คนเดียวเท่านั้นครับเรียกแต่แคน แล้วม้วนกลับครับไม่ได้สู้สุดขนาดนั้นครับต่อเนื่องมาในทิศทางนี้ครับเนี่ยครับเหมือนจะมองเป็นฝั่งของ A ไซด์กันบ้างครับแต่ตั้งไม่เห็นเลยครับตามมินิแมปของครบเลยครับซับเบอร์เคทรัปบอยซับเบอร์เคสปายแคมอยู่ที่ A หมดครับ แล้วม้วนมาครับดูครับจะจบ A แบบนี้ GE ดันมิดคอร์ดยาร์ดสูงมาเลยครับแต่ว่าแฟนซีเหมือนหลอกครับส่งพิซโอไปหลอกครับดูฮะแล้วดึงได้หมดเลยครับ Yeah, I think I would save it to fight when they're trying to actually โอ้นี่ plant. ครับพิซโอรอยิงแถบ Personally, วายครับรอสร้างสถานการณ์ครับเล่นคู่กับ but เนีย that's อยู่ just me. ครับแต่สแปมมายิงแถบวายแล้วแบบนี้เนียจะตายเอาเองครับแล้วสปีดเข้ามาพิซโอกดดัน Crystal hard spamming with the Vandal uses all of his bullets against the double แถ dive บวายแล้วแบบ plant. นี้เนียจะตายเอาเองครับแล้วสปีดเข้ามาพิซโอกดดันนะตัดคริสตัลไปได้แล้วรีแฟกกลับด้วยแต่ว่า Deservedly punished for that หน้า shit. ตีไหลแล้วฮะ โอ้โหแล้วดึงหมดเหมือนที่ต้นบอกหมดทั้งไซส์ไม่เหลือใครเลยครับไปหน่อยกับวิสปอร์ตครับแล้วแมตช์พอยต์ใกล้แค่เอื้อมของแฟนซีอยู่ที่การดึงกับเวลาแล้วครับแต่ดูดีๆครับมีคนแยกไป1 คนคือเนียครับ ราวนี้คนสำคัญที่สุดคือออทัมครับไดมิสเตอร์ดริฟครับยิ่งเจอเยอะยิ่งเป็นผลดีครับมาแล้วครับราวนี้ต้องเล่นครับ Okay. เขานำก่อน Your ult. เนจ่ายมาเดมิสเตอร์ดริฟ Gotta be following this up. We're so. Hello. Please run in behind the Yoru เจ ults. อ1อยู่นะครับแล้วปาดมาเดยอนยิงตามเพื่อนติ๊กเลยตัดมาแล้วไม่ได้ Okay, we got Poppy posted. That's why. I didn't realize that they'd switched guns. ไหลมาเยอะในแคนจะเลื้อยหลังก็ไม่ได้เลยครับเหลือเนีย That's คนเดียว fine. เจ็บหนักจัดเนียตัด1เนี่ยไฮเกียร์สับมาออทัมวางเป้ารอไม่พลาดครับ Okay, nice retake. Nice เนี่ย retake. โดนจบครึ่งแรกมา ไปใช้ชมฉาก Timeout called by the fancy ปลอดหนึ่ง coach. นะครับแมตช์พอยต์ครับแต่กับการจะเอาแต้มจากโกลบอลคงไม่ง่ายเหมือนกันครับเกตจ่ายมาเนี่ยสแปมไปก่อน Autumn back to the operator. Darion out middle with Poppy support. Double kill trips for Zavi with the camera for short. แล้วเพื่อนที่เหลือครับเริ่มมูฟมาแล้วเหมือนกันต้องดู Aggro push up under window. You can see this is obviously just like their main game plan is get somebody aggro here, use the op as much as possible to lock down one lane of the map, back the other side. Seems pretty good. Decent game plan. เต้นกับฟ้าเลนที่เห็นเข้ามาและสปีดเข้ามาไม่โดนเลยครับรอดเลยครับตัวพี่เคไหลมาเนียพยายามจะจีโอไดพยายามหาอยู่ปั๊บอีกนัดหนึ่งไม่ต้องตัดไปทีหนึ่งครับแต่ว่าล้มไป4พี่โดคนเดียวไม่ไหว Okay, nice trades. Good shooting by Crystal and Zavi there. สปอร์ตไล่มาแล้ว Good read. They're in the right spot. ต่อยกันในแดงเห็นแล้วครับพูดแค่ว่า Solid round. They're having a good time on attack so far. สวอป Or ฝั่ง on defense, rather. เลยครับเขารู้แค่ว่า Good time on ของ defense. เนี่ยจุดบอดอยู่ที่ไม่มีตัวอินิเชเตอร์เวลาบุกครับ ไม่เปิดอินโฟให้เห็นครับ Does Autumn? Where's Autumn's? Oh, interesting. The HUD doesn't have their abilities. I was like, where's his teleport? เช่น Surely he เดียว has กับ a ในรอบของเก teleport, มบุก right? เลยนะครับ Yeah, จาก there ฝั่ we ง go. ซีครับนี่ครับเราได้ยอนยึดใกล้ก่อนครับ Okay, taking mid again. Nice pick by Derek. Gonna wall up and get out. Poppy covers. Honestly, this is nice. This is like a good setup. Good understanding of how they want to play this round. จะล็อกวัดอยู่กับมุมกระดาษครับแต่ว่าดูครับสวีเคแกเล่นรัดกุมเลยครับมีทรัพวายกันให้อยู่แล้วด้วยครับมีล็อกพยายามจะเดินทำเกมให้นะครับมีล็อกครึ่งแรกโดดเด่นมากครับพอสลับฝั่งมานี่เพื่อนด้านหน้าล้มไปก็แก้เกมยากเหมือนกันครับมีล็อกใช่ครับแอบ
น่าใจหายเหมือนกันครับเริ่มบุกไม่เข้าแล้วครับทางของแฟนซี Everything slows down. Fancy making no noise, just walking around looking for a pick. ของ Global ครับ GE happy to just also sit. เหมือนอยากจะพยายามจะเลื้อยไป Passively holding their มี angles. ความเสี่ยงสูงเหมือนกันเจสัยแคนยังไม่ได้เดินไหนยังแล้วคือดักตัวหลังนะครับจากฝั่งเอให้เพื่อน แบบนี้คือเซฟแล้วนะครับ3คน25 วินาทีครับชัดเจนแล้วครับไม่เอาแล้วครับราวนี้ Okay, looks like Fancy's gonna ดี save. ครับเนี่ย ของ Alright, DA second timeout is called. นะครับเอาเลยครับเนี่ยครับสตาร์ทราวมาดึงช้าก่อนนะครับแฟนซียูไนเต็ดอีสปอร์ตแต่รอบนี้ Global Esports ไม่ได้ดันขึ้นมา ใช่ครับทวายไลท์โดนครับมุมนี้ถ้าออกไป2เป้าครับ ปืนเสียเปรียบด้วยครับกระโดดเช็คครับทวายไลท์นี่เลยครับพอไม่มีอินิเชเตอร์ก็ต้องใช้วิธีอย่างนี้แหละครับต้องกระโดดเอาตัวเช็คเอาถ้ารอดก็เป็นผลดีครับถ้าไม่รอดกลับมาก็เสียเปรียบเลยเนี่ยครับยิงเคลียร์แท็บไว้ไปก่อนไซเฟอร์เคด Wow, the pace of the game is really slowed down here. อุ้ยโกลสปอร์ตรอบนี้จ่ายของเร็วครับ Fancy's looking for a lot of like contact spots now. ครับเดี๋ยวจะตำแหน่งครับเนี่ยครับหายเกียร์กลับไป Autumn doing a really good job countering this Viper here. He's even got a clone set up for himself. This is nice. เขาที่ปืนเสียเปรียบด้วยนะครับ Gonna be able to pick, ก็ต้องรอดู tuck, ว่า จะ clone ทางไหนซึ่ง A ไซส์จะเจอกับ Peek ออ again ทัมที่เป็นออเปอเรเตอร์ยิงพลาดไปติด Yep, บอลแบง just ครับ like that. น่าจะไม่ Buys ตายแล้ว himself some ออทัม time, ออก gets ทัน out. ที Nice. Good setup เดยอน from ได้หลัง Autumn. ครับเดยอนสำคัญมากครับแต่ว่าด้านหลังยังมีแทร็บวายกันอยู่1เส้นนะครับ But he's kind of in a weird spot. He has no teleports left, so มีล็อกจะรู้มาภรรยา needs จ่าย the มา flood from his team. ตัดมีล็อกไปปาปีได้ฟิโดปาปี Good flood by GE. This is nice. They actually rotated very quickly, got in the right เย spots. ไอแคนเกี่ยว2แล้วสุดท้าย Holy ตอมี่เค shit. ปิด Almost. งาน Almost got one guide again, จากที่เห็นครับ but the comeback is real. คอนเทสคืนครับแฟนซีครับปล่อยพื้นที่มิดแบบนี้ไม่ได้ครับเขาเตรียมดรอปออก The comeback ย้อน is มา real. เอาพิโซเปิดแล้วพิโซบอกไม่ต้องเคลียร์เอง2คนเลยครับมีเข้าได้เลยครับแล้วสปีดจ่ายมาจากพิโซแล้วเข้าไปรวบแล้วจ่ายในรถตีฟมี1คนหลุดมีล็อกรออยู่ครับไม่ให้ครับ นี่ครับวิธีเคาน์เตอร์แผนครับฟิลิโอยิงเลยฮะ ปืนเท่านั้นครับ ไม่ต้องคิดอะไรเยอะครับถ้าคอมนี้แล้วได้วางครับเท่ากับว่า Big mid fight goes very poorly. ในการรีแมตช์ 1คนหลุด I don't mind the call though, like because Fancy has the Viper ult, they want to plant B. This is the best place to use the Viper ult is B, so GE is trying to fight them เอาพิโซ early เปิดแล้ว on, พิโซบอก but ไม่ต้องเคลียร์เอง Poppy getting caught up there is มี tough. เข้าได้เลยครับแล้วสปีดจ่ายมาจากพิโซ And then the round is basically over as soon as they plant on B. So they go up to 12. Little timeout. Platoon calls the timeout. มีผู้เล่นหลายคนที่เป็นผู้เล่นประสบการณ์นะครับจากฝั่ง Global Esports เองอย่างที่เราคุยกันไปเนาะเดยอนคริสตัลสวีเดนเค Interesting. Derek has moved over here. นะครับฝั่งออทัมเองจะเป็นเป็นผู้เล่นใหม่ที่เพิ่งมีการเก็บเอจโชว์ไปแล้วคู่ฝั่งบูคิวด้วยไม่ได้โดดเด่นมากแต่ว่าในจังหวะ Platoon's using my setup. โอเวอร์ไทม์ Shout out ไหมฮะหรือจะยังคงเป็นแผลเดิมนะครับของ GE ในแมปนี้ที่จะยังเอาชนะแฟนซีไม่ได้ Decaffeinated. I don't know. I assume this is our lineup, but I don't know. มุมครับ I don't know what's going on, bro. หนาการาด Not in the team. เนี่ยเดินออทัมโอ้โหคือ นิดนึง เนี่ยก็ยังไม่กล้าปาดเหมือนกันครับดูครับเดี๋ยวฟิซิโอออทัมบอกจะเดินไปตัดเองแล้วครับแหมกระโดดเกตแคชเชฟเมื่อกี้น่าจะเห็น3คนนะครับอย่างต่ำเลย เราเห็นครบครับซีโอครับต้องรอดูจะจ่ายโคเจนผ่านเพื่อปิดราวนี้ไหมครับการเดิมพันสูงในครั้งนี้ครับออทัมบูเลเตอร์กลับมาแล้วครับ ดาร์คโอเวอร์ปิดหน้ากระดาษแล้วครับออทัมโดนปิดวิชั่นไปครับตวีเคดึงเวลาให้เพื่อนอยู่ครับยังเข้าไม่ได้ครับแฟนซี ต้องรอดูซึ่งเหมือนจะมองเป็น B ไซส์ครับด้วยเวลาที่ลดหลั่นลงไปเรื่อยครับ40 วิบีบเดยอนเปิดไฟไลท์ได้ก่อนแล้วเดยอนได้2แล้วยังจะแคนเปิดเดยอนไม่ได้ Nice เหมือน double กัน from Darion. เฟดกลับไปแต่ว่าโกลสปอร์ตคุ้มกว่าครับเพราะพิโซที่มีอัลติเมทไม่ได้ใช้แน่ๆในราวนี้ครับ เสียฟิซิโอไปการเข้าทำจะลำบากนะครับหน้าของแฟนซีครับ25 วินาทีครับต้องเลือกเลยครับ What's up, Derek? How are you? เห็นแล้วครับแจ้งเพื่อนเลยครับว่า A มาครับต้องจบไซส์นี้เลยครับเวลา You just came in just in time for me to compliment you, huh? ทำมาประจำตำแหน่งแล้วในการดักตัดหน้า A ลองดักโอเวอร์ปิดซื้อเวลาไปอีกคริสตัลเห็นครับคริสตัลไม่พลาดครับสุดท้ายเอาไปคนละ1 I mean, so far the comeback has looked nice. The defensive understanding against the Viper has been good so far. ปิดได้ไหมนะครับ
ออทัมล็อกถูกไซด์นะครับแต่เขามาเยอะออทัมได้แค่หนึ่งเนี่ยเทรดไวครับปาเป้ดูว่าตัวกดดันเยอะมาฟาเลนสเปกเข้ามาทันทีภรรยาจ่าย Poppy with the counterplay. Ooh, Zavi gets spammed. Poppy the whiff. Uh-oh. เดยอนกับคริสตัล2คนครับ2 I ต่อ need some 4 heroics. เอาแล้วครับแฟนซีจะปิดแมปแรก Darion's in a good spot. ฟาสเลนแอคทีเวต Crystal's a million miles away. Derek has to go crazy here. Ooh, Crystal with the ult. Okay, sets up Derek for 1, 2, แต่กลายเป็นว่าเหลือวันออน and the วัน 1v1. How does เอา Crystal อีก play แล้วครับ this? แต่ไวเปอร์พิทมีนะ He's gonna pit. Ooh, okay. ลากมาเอาเลยครับเกือบล้มเหมือนกันครับ Nice shock. Has drone still. ช็อตตีควักมามุมนี้อุ้ยจังหวะวัดเชิงแล้วครับ Playing it patient. วันดอลครับของคริสตัลดูครับเหลือเจนสแคนโลจัด Thanks for stopping by, buddy. Hope you're doing well. ต้องใช้สัญชาตญาณ I ค miss รับ I miss practice with you. หลังแพลตฟอร์มครับคริสตัลรู้ไหมแต่โดน Ooh, ยัด nice เรียบ one ร้ from อย Crystal. Okay, ยัง well ปิ played. ดไม่เลยเป็นแต่ปิดเลยฮะคือออทัมตัดได้1 แรก 1อันเนี้ยแต่ว่าไดฟ์มาเนี่ยเดยอน Get some rest, bro. I'm sure you've got prac tomorrow or something, maybe. I don't กระ know. เด็นเข้าดิ้งหัวด้วยครับ โอ้โหเอาแล้วครับแฟนซีครับ Who was popping off there? was that Platoon yelling? ใครยังย้ำซีอยู่ Who was yelling there? อาจจะต้องย้ำ That didn't แผ sound น like แล้ว Derek or Crystal. แฟนซีรอบนี้ดูไม่ได้แยกเล่นกันแล้วนะครับมีปกติคือต้องบอกมีล็อกแหละที่คอยเดินหาแยกเล่นเอาแล้ว โอ้ ทางนี้เคสแปมทะลุไปเก็บวิดีโอ โอ้ double spam โอ้ไม่ต้องทำอะไรกันแล้วครับ โอ้โหพี่ฝ่ายครับจังหวะนี้ตัวเคครับ Poppy teleports in. They're gonna hat. ไม่รู้ตำแหน่งทั้ง3คนที่เหลือทั้งหมดนะครับมีล็อกจอดเลยครับแฟนซี Hat gives เดิ up นไม่ the ได้ครับ positions. Derek with the operator. พอแล้ว Timing, พยายาม timing. พยายาม Nope. จะเล่นเนียนๆเข้าซีวินโดมาแต่ปาติ You're มาเจอ fired. ขวาปึ๊บ Dude, why are you playing Neon? ลอง Is ติด what I want to ปา know. ติเลยครับเหลือ Of ยู่ all สง the คนครับ agents that you could be playing, why Neon on like half of the Yeah, maps? I don't get ดิ it. ฟจ่ายครับจันทร์ออทัม The agent's not even that good anymore. ต้องหาอีกหนึ่งครับโอ้เจอครับครบไปแล้วครับออกมาแล้วเกตแคสกลับทันทีครับ No leaks, no leaks, but ไหลกระดาษ personally, I wouldn't fire you for going 8 and 20 on ต่อครับ Neon. 2 ต่อ 5 33 วินาทีครับเดยอน I would just not play Neon anymore. ไปก่อนหนึ่งเดยอน remaining. เจอคนที่2ระหว่างเป้ารอแล้วเมียเฮียจ่ายมาแพลนสไปก่อนครับแต่เหลือเยอะครับ เหลือ5เลยครับภรรยาตัวแรกบอดกระโดดยัดมาช็อตตี โอ้ ควักเดยอนปิด Okay, งาน Derek. Okay, Derek. ป๊าบรอบนี้เจอกับแฟนซีครับระหว่างแฟนซี ที่แล้วเนี่ย Using คนที่ your ทำ little ให้ shorty โอ้ครับก็มีคอมเมนต์ผ่าน Stuffing your little shorty in his face. It's good. คัมแบ็กกลับมานี่ไทม์เอาท์ Ooh, Platoon is popping off. He's popping off. He's going crazy. กลับมานี่ไทม์เอาท์สั่ง He is แพ้ going ในช่วง nuts. overtime God damn it, Derek. เดยอนครับกลายเป็นว่าช่วงหลังๆ Stop นี่ going 8 and 20 on เตะอัพ Neon. ขึ้นเยอะนะครับ I need you to get some จังหวะ kills. สำคัญเป็นคริสตัลที่ ไล่มาจน แล้วมาในแพทเนี่ย โรยสปอร์ต เพราะตอนนี้ก็วิสปอร์ตกันได้ดีมากนะครับ นี่ครับแผนเดิมดันบีอ้าวคริสตัลรู้ครับสแปมจนแล้วได้เนียไปด้วย The insta spam. Okay. ปิดมาครับวิดีโอจะกลับแต่ว่าคริสตัลไม่ได้มีล็อกมาอีกหนึ่งครับลิเลโบโดนจับตายมาปาปีได้ทวายไลท์คุณผู้ชมแล้ววิดีโอ Oh, โดน good ท็อป mid fight. ได้ Okay. เยสไอแคนคนเดียว5 ต่อ 1 โอ้จะเหลือเยอะไปหน่อยครับ โอ้โหคือ yes ไอคานแล้วแต่เยอะไปนี่ไง4คิวของคริสตัล Okay, เห Crystal. ลือเชื่อครับ13 ใน 12 Nice แบบ round, เร็ว kid. คือต้องยอมรับว่าเป็นคลัด โดนจับแผล Nancy calls a timeout. พิเชเตอร์ครับ Surely GE is going to close this one out. Nice and cleanly, right, guys? วิดีโอ Nice and cleanly. Nice little 14-12. Solid comeback. Gonna be just easy. คือถ้าเจอเนี่ยไบรท์ไซด์น่าจะจ่ายมาแล้วให้ทางฝั่งคริสตัลออกไปปาดเล่นได้ครับแต่ว่าทางเรารอบนี้มากันว่าให้แฟนซีตั้งรับแทนครับโดนทางฝั่งของกวิสปอร์ตดันออกมานะครับแต่ว่า A อินโฟ garage trap into a stack ผู้ A. จะเข้ากับแผนการใน What's วันแรก this ที่เขาเจอ weird เลยนะ smoke คือแฟนซีเนี่ย off ร้อย of กวิสปอร์ต what? เริ่มโยกเองครับ แล้วจะม้วนกลับ What is this read off of? เหมือนจะ แผนมานะครับการว่าแต่ว่าพอเขาเจอกันเลยนะครับ คือ You แฟนซี see เนี่ยร้อย the กวิสปอร์ต cipher? เริ่มโยกเอง เหมือนจะซื้อถูกนะครับคริสตัลดันซีมาแล้วเนี่ยเจอเยอะนะครับคับบี้ไม่เจอแต่ด้านหน้า
จังหวะปาดมาฟิซิโอเด็ดหัวคริสตัลไปได้ Crystal แบบนี้ไหล solo แน่นอน walking ครับ C gets caught. แล้วไป Okay, เลยครับ they're ผู้จัด in การว่าวัน C. แรก That's a คือใช้แบบนี้แล้ว problem. สำเร็จนะก็ว่ามักจะมูฟก่อนเองซะด้วยครับซึ่งนี่ครับปาปีไปแต่ไม่ล็อกได้จากอีกทางนึงในฝั่งของเอไซครับแล้วเนี่ยครับเล่นใกล้เลยครับโมเดล cover Gonna มา be hard to retake. They don't have saturate. Actually, I can't use the HUD. I don't know if they have saturate or not. ทั้งสองทีมซาวีเคซาวีต้องระวังเลยครับเนียเนี่ยอยู่ใกล้เลยเฟกเอาท์ไปก่อนไม่ยิงครับ Doesn't get baited by. They do have saturate. Okay, nice counter utility from Fancy. ดิสแตจูเรตต้องดึงจังหวะไว้หน่อยครับปลายสายป๊อปเอา Flash โดนเพื่อนขาไปก่อนเอาท่านตัดเนียนทวาร Double stack. Poppy gets เก็บตา one, but gets traded. Okay, ขอให้อ 13-13. ยู่ขอแค่ไม่โดนตัดก่อนนะครับตอนนี้เลย 13-13 อยู่ได้เลยครับเอาเลยครับออทามไปตัดเยสไซแคนได้ก่อนจะไหลต่อมาเจยอน ใส่แขนยึดมิดไปแล้วครับแต่ว่ารอบนี้ Early เปลี่ยน pick แถบ from นะ Autumn is nice. แถบวินโดว์เลยครับถ้ากับว่าเนียจะเดินมีมุมให้เล่นอยู่ครับเนีย Ooh, เล่นขนาด that trip นั้น is กลับมาเล่น interesting. ครับเนี่ย Gives them a lot of space in middle here. เนี่ยจะดัน Derek aware. เดยอนดักอยู่แล้วแต่ว่าจีอิงได้เปรียบเรื่องผู้เล่นนะครับเนี่ยตั้งใจยิง Oh, ครับ the timing! เอาโดน Oh my goodness, what a play by เก Nia. มเปลี่ยนเลยครับแต่มาปิดตัดเนียไปได้3-3 What a play by เข้ามา Nia. อยู่เดยอนจังหวะกับเซตวิซีโอครับ ถ้าชายคนนี้ยังอยู่ไม่ง่ายครับ ครับ นัดเดียวพอแล้วรีแฟลกกลับทันทีแล้วรอดูครับเวลา40 วิ Okay, what do you do now? สปอร์ตต้อง Got หา no พื้นที่ของ space. ตัวเองครับ Don't know where anybody is. 3-2ถ้าอยากได้ Gotta find a site, gotta get the spike down. ปาปิกับสวีทเค Where are we going? We're contacting everything. We're walking B. หายตัวแล้วนะครับแฟนซีครับต้องดูว่าจบที่ไซส์ไหนฟิโอดักเอ We're walking B. Okay. แล้วแบบนี้ชัดเจนเลยครับ Check left and right. ต้องจบ B เลยครับดาร์คโอเวอร์ปิด A ลิงไปครับฟิโอจูเลตดักหน้าครับช็อตตี้กลัวระยะใกล้ครับระยะเบรกก่อน1จังหวะแต่ว่านี่เลยครับฟิโอเรียกพวกเลยครับเรียกเพื่อนมาสวีทเคตั้งท่าแบบที่ชัดเจนครับแล้วสปีดขึ้นมาตาวียิงมีรอบไปก่อนแล้วหาฟิโอตัดหนึ่งโยเป็นสวีทเคม้วนถอยไหลม้วนซ้ายมุดมา Zavi, big triple kill for Zavi. 14-13 ครับ Global Esports Okay. Nice clutch. ใช่ครับเอาเลยครับ Nice กลับ clutch. สู่มูดเดิมครับ Okay, we go back to what was working for us. Push Autumn through the wall. มีล็อกหลุดไปนะคริสตัล Crystal. Gonna get มี curious. ล็อกจะกลับไหมกลับครับเห็นครับคริสตัล Okay, ตัด gets ล็อก the ไป pick. ได้เอาเลยครับแฟนซี It's looking good. เสียมีล็อกตัวแยกเล่นไปก่อน Looking good for Global. They've got a trap set up here. สแปม Damn, ได้ they เหมือนกัน spam ครับ Derek. เนียไปเก็บเดยอนไม่ได้ Unfortunate for him. จะจัดยัดใส่แขนส่วน Triple swing window. เป็นเรื่องต้องถอยก่อน Autumn misses the shot. อ Uh-oh. อทัมครับอะไรขอไปเจ็บมาเหมือนกันจังหวะ4-3 The fancy contact plays are getting value. ความละเอียดของทั้ง2ทีมเลยครับ Is Yudo not part of GE anymore? As far as I know, he's still on the team. But I'm not there, so I can't tell you. ตัดก่อนแล้วได้ครับถอยเลยครับออทัม I'm just another dude watching the team at this point. สำคัญมากครับม้วนมาแล้วทามมิ่ง Poppy with the re-aggression, the timing. Oh, he looks the wrong way. No, Poppy, no. Oh my god, he wraps the wrong way. ฟิโอคริสตัลเป็นฟิโอตัดคริสตัลไปได้ครับแต่หลังขาดแล้ว Could clean this up. ปาปิ Okay. ฟิโอไป 2v2 เลยครับ แบบนี้น่าจะรู้อินโฟแล้วครับดูว่าเนียโลจัดเลยครับคุณที่จะเล่นไม้แรกได้มีแค่ yes I can ครับ ออทัมพอบายโอเปอเรเตอร์ Is Zavi better than Kelly? I think they're both solid flex players. They tried out together last year. I mean, not like together as a duo, but they tried out in the same trials, and they were both very similar in like what they brought to the team. They're both good callers, good vibes, good communicators. Played like the same agent pool. They were kind of like clones of each other, to be honest. They had very similar stats as well in the tryouts. โอ้โหโดนเซ็กไบเบรกไว้อีกครับแบบนี้ยากเลยครับต้องจุ่มแล้วต้องวัดมาปิดตัดหนึ่ง Poppy. Oh, can't win. No time. ไม่
ทันแล้ว 14 to 14. ได้ด้วย Okay. Overtime 3 Come on now, Global. Put this shit away. 23 กับ 29 คิวนะครับ Put this shit away. ไปครับเรยอนครับเปิดเส้นฝั่ง A ของ little bit of an หน้า A สี่ครับ open รอบนี้ Global Esports ไม่ได้ into a คอนเทนต์ C แล้ว walk. ครับ All right, Derek is very far up already. They're exiting C with 3 ผม people. เข้าซ้ายเลยครับ They need to get over here quickly with the Yoru and the Cypher. They need to get the spike down. The pre-take is จ่าย in. เบรกก่อนแล้วสปีดเข้ามาครับยึดที่คืนครับพิซิโอเนี่ย The ตัด pre-take is in. เอาเลยครับเสีย Global not ready for it. ต้องถอยเหมือนกัน They pivot out. They're going to try and go B now. Double walking B. Fancy is already rotated off. กดสวิตช์เคไปออทัมเก็บไป Autumn 2 somehow แล้ว gets แคส two. กลับไปได้ด้วยออทัมกดไป The heavy 2แล้วมีการ rotate to A. กลับไปที่ A ไซด์ถ้าไป A ไซด์จะเจอกับ Fancy ไวไลท์ครับ rotating to the wrong side of the ตัวเล่น map. เข้าครับคริสตัลนำทับมาแล้วทวายไลท์ได้ยินเสียงชัดเจนเลยครับทวายไลท์ตัวแรกไม่ผ่านครับทวายไลท์ตัดคริสตัลได้ Twilight gets เอา another ละครับ pick. ปาปิชาวเน็ตสเต็ปรอครับ I feel like ย้ำที่เดิม Twilight's timing has been incredible on this map. ปาปิล็อกขวาใกล้ไม่เจอครับซ้ายไม่เห็นด้วยแบบนี้ Kind of a nice smoke by แล้วดูครับ Poppy to วิธีการ contact เดินท him. วายไลท์ครับแกแสบจัดเลยครับปาดมาเยสไอแคนตัดออทัมเอาแล้วครับ GE เยสไอแคนยังเสร็จปา Can ปิ he อยู่ clutch? ปาปิแตะมา Can the clutch master do it? ปาปิ Ooh, ได้ big ทวาย shot from ไลท์ครับ Poppy. 1-1 กับมิล็อก Big shot from โอ้โห Poppy. แล้วมีล็อกอุ๊ยไม่แน่ใจว่าน่าจะเดาออกว่ามีล็อกเล He's อะครับ going exploring. โอ้โหแต่ว่ามีล็อกเก็บได้ครับ 80 HP. 15 ต่อ Unfortunate. 14แฟน Unfortunate. ครับต่อที่โอทามครั้ง Uh-oh. Map point. Map point for ก็ต้อง Fancy. กลับมาสู่สูตรเดิมเลยครับเป็นการจับโอเปอเรเตอร์ Map point for Fancy. แล้วรอบนี้ 29 kills for ไปนะครับ Ficio. แต่ถ้าดันมาเยอะ Ficio? กลับ Ficio? ยากนิดนึงตัดได้ Autumn กลับ gets a ไม่ pick. ได้ครับนี่ Cannot นะ get out. แล้วเขาเล่นไวตายเลยครับ Bobby, late trip. ตัดอยู่ตัวพี่เคตัดหนึ่งตัวพี่เคโอ้โหทวายไลท์ส Gets วนขึ้นไปเหมือน traded. กันทวายไลท์ The Viper orb is up. Poppy floods through it. ทวายไลท์เด็ดหัว It's เลยครับ diffed by เล่นไว Twilight. ครับแฟนซี Again, Darion and Crystal on the retake. 2v3. Can they clutch วน again? กลับไปเร็วเลยครับได้หนึ่งก็ต้องได้แลกคืนครับโอเคจ่ายมาโอ้แล้วเอาโดนไปเจอแบบนี้แน่ใจ Gets นะครับว่าคริสตัลจะฝั่งของ one ดิฟเฟนเดอ piece ร์ of ไซด์ info. Has แต่ the ต้องเคลียร์อีกหนึ่ง dart. คนก่อนครับคือฝั่งของไดยอน Doesn't tag anybody else. เอา Oh, the คริสตัล spam. ที่ไปแทน Okay. ครับสองเท่าเตยอน Catches the Viper. No more Viper ไล่ orb. ของ Darion's เช็ค timing ไหมครับหัวขวาเห็นแน่ is ขวายิงฟรี perfect. ตายตะบัด Doesn't ปี check ก his ยิง corners, พลาด but ได้ doesn't matter because he ยัง styles ได้ like a ครับไป young กันต่อ zoomer. โอเวอร์ไทม์ที่สี่ครับคุณผู้ช Okay, ม Derek. I see เต็ม you. ระบบ15เท่า The ครับ absolute no look โอ้โหรอบ corner นี้ check into a มีโอกาส 180 one ได้ tap. แล้วครับ while 3 sliding ต่อ 2แต่ยังปิดไม่ลงครับ Overtime. You're looking young, Derek. Looking young. เอาแล้วครับแฟน ใช่เขียวไม่ลงครับ 15 to 15. นี่ครับมันต่อโกวิสปอร์ตครับทั้งสอง Again, ที the ม C ดูแต่ open. ซีแล้วฮะตอนนี้ ครับ โอ้ซีกลายเป็นพื้นที่ Yes. วิกสปอร์ตของทั้งสองทีม I ครับ see zero synergy. โอมาคุมนะครับสาย I just see two people playing individually. ไปดีกว่าครับ อันนี้สัมผัสถึงออร่าได้นะครับ ครับผม วิซิโอยืนอยู่ครับต้องกลับมาย้ำที่ A ซึ่งรอบนี้ A ครับเล่นกัน2ทุกเล่นเลยครับทั้งหมดเยสแคนแล้วก็เนียครับ จะหมุนกลับ I should ตีนะครับ adopt ไปดีๆนะ Darion. I already have Cat two ball แล้ว dogs. ครับ I don't want a third จะ one. สร้างสถานการณ์ที่ A ครับดูครับสำคัญที่มีล็อกเนี่ยแหละถ้าโยกไวเสียพื้นที่ C ทันทีครับแต่ว่าทุกอย่างมันดูจ่ายมาแล้วเนี่ยตัดเดยอนได้หมด ทุกอย่างมันจะดูโถมมาที่ A ครับ โยกแล้วครับ มีล็อกแต่หันกลับไปเอาล่ะปาปิแล้วมีล็อกตัดได้ครับ Okay, ปา they ปิ send มันล็อก Derek ไปแล้ว in แต่ as ว่าเสียหาย bait. หนักครับ Global Esports โอ้แบบนี้เหมือนแฟนซีจะรู้ว่า Opens แผ up น the ค C ล้าย side ๆ of กัน the ครับ map. ส่ง I คน mean, มา this หล is อก kind of what Fancy has to do. They have to over rotate because they have no initiator check for info. จ่ายไป But มาปาปิเดินมาแต่ว่าทวายไลท์หันไปเทร The ดได้ทันครับ timing does not work เขา out. เกี่ยว Crystal เข้าไป 1v3. Can he do it? อยู่ที่ทำ Can he do it? โอ้โหความละเอียดครับ He ระยะ cannot. จ่ายแบบ Okay, สวยเลย Fancy ไล่ตาม on map ก point ลายเป็น again. ว่าแฟนซีเนี่ยมั่นใจ 16 to มากว่า 15 ยังไงเลือกมาพวกเขาต้องชนะขาดครับ That's แต่โดน true. สวนมาใน Darion สนาม is a แบบ cat. นี้เนี่ยโอ้ความกดดันมันตกไปอยู่ที่แฟนซีแล้วอะครับ อันนี้คือแบบไหนแล้วก็มันกดดันด้วย Alright, นะครั big round, ต้อง big รอดูครับ round. ผู้เล่นทั้งสองทีมก็สู้อย่างสุดความสามารถแล้วครับรอดูกันว่าโกโบจะสามารถตีเสมออีกครั้งได้ไหมครับทำครั้งที่5นะ เจยอนครับดันกลางมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ทั้งสองทีมตอนนี้แผนเริ่มคล้ายๆกันแล้วครับ คุมกลางก่อน GE ถ้าคุมไม่ได้ loves ส่งตัวหล่อ this ไปหนึ่ง garage ตัว trap นะครับเจยอน Kind of interesting. แต่แฟนซีรอบนี้ปิดตัวเงียบเลยครับนี่นะครับ have a ราวสำคัญครับ sneaking ถ้าได้ suspicion เนี่ยไปกันต่อที่บายนะครับ
that they would have won this round if Fancy had gone middle, but Fancy's avoiding middle a lot. มี trap Y หนึ่ง They're เส้น just ครับ contacting เช่น up เดิม C behind the orb now. Gonna แฟนซี burst. หลอกที่ C นะครับ Spike is going A. What a fake from Fancy United. ดูครับ Is it going to BK work? จะโยกไหมแล้วโยกแล้วครับ A Is it เข้า going แล้ว to ครับ work? Full rotation. ต้องรอว่าจะ Full คือ rotation. ต่อให้เคลีย Ooh, ร์ the ได้ flank is crazy แต่ though. เพื่อนที่เหลือเนี่ย Fancy นะครับ is stuck on the ที่ site. จะกันได้ทันไหมครับนี่ครับยูไซแคนเป็นของ A ออกมาเนียไม่ได้กลับครับ Good ถ้าเราตาม awareness. คนละตัดหนึ่ง Ooh, Twilight. เดินต่อ Catches the timing. เลยย้อนทางใจเล่น Darion just playing time. Okay, good. Good delay. ยูไซแคน Goes and joins the team. It's a 4v2. Just gotta send it. 4v2. มีล็อกช่วยกัน Derek gets sacrificed for the team. ยูไซแคนไปแล้วแล้วเหลือทวายไลท์คนเดียวแบบ Gets นี้ them into the site. Very 1 ต่อ nice. 3 โอ้ไม่ถือ What was the ว่า worst แบบ map for นี้ GE อ๋อ last ทั้ง year? Abyss กดถอยไลท์ไม่ได้ and 16เข้าไปกันต่อครับ Abyss was definitely the worst. Sunset was pretty bad too. กำลังมาเกมนี้ Our Haven ended up being okay, honestly. คือกลายเป็นว่าจากตอน But แรก yeah, ที่แฟนซี Sunset ได้ and แมตช์ Abyss พอย were ต์ our ได้ two แมตช์ worst พอยต์ maps ปิด for ไม่ sure. ลงนะครับในโอเวอร์ไทม์เนี่ยวิดีโอวอลแบงการ์ 16 to 16. Will this game ever end? ใช่ครับ Best team player ever? เคมาแยกเล่นนะครับของหน้า A ซ้าย I mean, ก่อนนี้ก็ไม่รู้ว่าจะสตาร์ทจากไหนกลับไป A แล้วกันครับสองตัวเล่น we ครับ definitely needed you to do some team แทร็ stuff. บวายกันอยู่เนี่ย We need to send you in sacrificially a lot. ดักอยู่แล้วรอบนี้กรุ๊ป5 คนครับจ่อ A Sometimes เนี่ย you need to ตัด bait ไม่ได้ somebody. ครับแล้วเสีย And สอง oftentimes เอาแล้วครับแฟนซี You want to bait the person with คนนี้เลยครับยังรีแฟกกลับได้อยู่ the โอ้แต่ว่าคริสตัลโลครับ least ต้องรอมีล็อ valuable. กเดินจากด้านหลังมาแล้วด้วยค Never รับ mind. เราเป็น Not ปา gonna ปี complete ตัด that วิดีโอไป sentence. ได้ทวายไลท์รู้ด้านบนมีครับ ออกมามีล็อกคมจัดครับหันไปฟิกเก็บออท่าไม่ได้ ต้องเดินต่อแต่ในมุมนี้คริสตัลโลมีโอกาสอยู่ครับแฟนซี 2 ต่อ 3นะครับมีล็อกกำลังเข้าข้อเลยขวาใกล้ Hey, 3v2. Crystal peaks early. He has low HP. Goes down. Now it's 2v2. Twilight getting aggro. Milog takes a 1v1. Darion trades. แตะหลอกขวางช็อตเต้หลอกมาเดยอนม้วนรู้ครับ Very patient from Darion. Is he gonna swing? Is he gonna swing? 1, 2, 3. Wait. The patience is crazy. This guy has insane aura. And he still loses the duel, but it's just enough time, bot. โอ้ยเดยอนใจแข็งดังหินผาครับ What a play by Darion. What a read. ไม่ว่าจะหลอก What an กี่ครั้งนะ absolute แฟนซีหลอก Sigma ไม่สำเร็จ Alpha ครับ play. โอ้โหถึงบอกว่าเนี่ยเลยครับ คือผู้เล่นประสบการณ์ Incredible. ครับ โอ้โห อะไรก็แต่ว่าก็ไม่คิดเหมือนกันว่าเดยอนจะนิ่ง จะนิ่งขนาดนั้นหลอก3 ทีอ่ะ แล้วไม่ได้เปิดเสียงเลยนะ คือไม่เดินเลยครับโฮที่เดิมฮะ Balls of steel. แฟนซีต้องไล่ตามบ้างครับปาเปด้าน Okay, surely this will be the end. ยังไม่ได้ครับ Poppy getting dove. Paranoids in response. Somehow doesn't die to the shorty. Buys quite a bit of time. The double flank is โอ้ coming. นี่ครับ Zavi goes down as well, trying to flood. This is not looking good for GE. Derek gets one. Gets traded. ไอแคนมาครับควาช็อตตี้เลย เข้ามาเคลียร์ด้านหลัง Autumn. มาเป็นออท่ากับ Okay. ไม่ได้ Autumn and Crystal. 2v3. จังหวะ3 ต่อ 2 แล้วเขาต้อง They're going to the site. โอ้โหเหมือนสลับฝั่งกันเลยครับ That Crystal's already here. Autumn is a million miles away. Crystal gonna go for a solo play? Maybe? Nope. Keeps control of A long, rewrapping short. Autumn is very late. ภาพนี้อีกแล้วครับจำนวนมากกว่าอุ้ยแต่มุมไม่มีใครดูให้เนียเรียบร้อยเลยครับ เอาครับตัวผู้เล่นเท่าครับมีล็อก Early peek from Crystal, finds เช็ค one. กล้องเนี่ย Holy shit, it's taking Autumn a million years to get here. Breaks the camera. มาจากฟิลเตอร์ไซส์สปอนครับ And know where he is. Crystal rewrapping long พ again. ยายามเปลี่ยนมุมมาเล่นทาวเวอร์เห็นหัวครับคริสตัลจะเกี่ยววิดีโอตัด It's คริสตัลได้ double peek. Nice double peek. อ๋อถ้ำมุมโดนบีบนะครับเวลามันบีบแบบนี้อ๋อถ้ำเกี่ยวยากครับ Autumn. ต้องระแวงหน้าระแว No ง time. อ๋อถ้ำได้ One kill. วันแต่เวลา Has to stick half. เวลาไม่ทันครับอ๋อถ้ำรู้เลยครับ No time. Okay, we're going again. แปมตัดได้ก็จริง 17 to 17. นะครับ Let the map end. 2 คิวเท่า Somebody win. คู่กับออทัมกับ PTO Somebody win. น่าจะยาวเลยครับคู่นี้ไปใช้จ่ายมา We're going A quickly. We're sliding. จ่ายก่อนรีโบเบรกไว้รีโบคืนเหมือนกันนี่ครับ
แหม่ โอ้จังหวะเหมือนแบบเล่นพร้อมกัน2 คน Okay, เลย the นะ A take has not been particularly เด successful, ยอนตัดเนียได้ but Derek opens it up with first blood, ได้เปรียบตัวผู้เล่นก่อนนะครับ and จี now they're ยก giving กลับ A. แต่ They're going to เขา go ดันมาแล้ว C. Double Poppy push ต้อง from การ Fancy United. Poppy holding. ปี He's usually good for one here. Does a ton of damage. Paranoia. They're wrapping. These players are วิทยอนร destroyed. วบหลังเลยฟาสเล Ooh, ย์จ่าย actually, มา Poppy gives up เอา the แล้วกันเป็น space. ซี Kind ติ of ดเอาซะเอง interesting. ครับซีคับบี้ไปไหนไม่ได้ครับ We're planting backside, knowing that there's 2 players long, both of which are เปลี่ยนมา low. นี่ชัดเจนครับเดยอนสะบัดตัดหัวฟิโอไป Repushing เอาโดน CT ทำให้เดยอน nice ไถสามไปเลยครับไฮเกียร์ตับมาวิ่งต่อเลยอ๋อทำตัด And now it's an easy cleanup. Okay, actually interesting mid round from แป GE, งผ่านหน้าทวายเจ็บหนัก but it does work. ตะแนบ Just the ตะแนบ spam is มันออกไม่ได้ very ครับแบบนี้ BM. ช็อกโบทุกอย่างโดนหมดไวไลท์ยิง โอ้โห โอ้โหไม่รอดครับ18 Okay, อ๋อ 18 to 17. GE desperate to win a defensive round. They had such a good defense for their comeback, but they cannot win on defense ไปแปะ in ไป overtime. ก่อนอีกครั้งหนึ่งนะครับ Like a triple push ว่าจะเบรก C. ได้ไหมรอบนี้ครับพิโซ Crystal saving his dart, วัดมุมกับคริสตัลแต่ดันซี3 คนแบบนี้รู้แล้ว uses นะ it ครับ to clear. ว่า Instantly เร shot. แน่นอนครับ Knows that there's A presence. ก็เคลียร์ใกล้ไม่ I think he heard 2 people shoot the dart. เหมือนจะ Autumn รู้ is แล้วครับ deposited very, very deep on C. Has the teleport as well. ไหลมาแล้วก็ปิดเข้ามาคริสตัล Here ปล่อย comes ทัน the แบบ hit. ลีเลโบโดนส Ooh, ตันมา teleport วิ times ดีโอ out. จัดถ่ายวิดีโอได้1มาคริสตัล The push. ได้ไปเหมือนกันเดยอน Nice trade by Derek to keep แล it กกันไป 3 on คนละ 3. 2ครับ นี่ครับ But they have to 3 contend with the เท่า Viper Orb. ลุย Autumn สปอร์ตครับจะต้อง now makes รีเท his คครับ move. แต่ยังดีที่ Gonna การ be รีเทค late อาจจะ here. ยากว่า Derek มี and ปาปี Poppy. อยู่ What do they นะครับ have to retake? ต้องรอดูการจ่ายของอีกทีว่าจะประสานงานกันลงตัวไหมครับ Fancy's gonna เดี๋ยวผมก็เติม re-smoke. มาก่อนครับทวายไลท์ เยสไอแคนมีเซ็กไบต์รอเบรกได้อยู่นะครับ ต้องไหลแล้วครับ เวลาเริ่มมีล็อก Good comms, Derek. Good comms. มามีล็อกตัดหนึ่ง Holy shit. ปาปีค The รับ trades. เยสไอแคน Ooh, แล้ว Autumn. เหลือคนเดียว Can he ออ clutch? ไปไต่มาเจอ Can he เจอ clutch? ไห Knows where one is. มาตัดหนึ่ง Wins the มา duel. เป็น Fancy. They give him 2 1v1s. They don't swing off each other. โอ้โห GE แล้วสุดท้าย wins the longest จบ map เลย of ครั all บแม time. ปแรกครับ โอ้โหแฟนซี Okay, huge, หน้า huge. ตาก็ดูท่าจะเหนื่อย Just absolute hysterical happiness on the faces of the GE players. ทุกคนนะครับกับการเล่นครับตั้งแต่แผนที่แร Everybody's ก so excited. ปิดไม่ง่ายเลย Yutan in the background. All right, let's go to the next map. Bind. Chamber, Neon. คือเนียเนี่ยตำแหน่งก็คือแทนบูคิวเลย What's up, ใช่ครับ Arvin? เล่นตัวไหนบูคิวเล่นไหนเนียคือเล่นตัวนั้นเลย แต่ว่าทางฝั่ง Global Esports ครับออทัมไปเล่นแชมเบอร์แล้วครับ ครับ น่าจะมั่นใจ Chamber เรื่องของการยิงแล้วครับคริสตัลเล่นเฟด Darion ครับ Neon เล่น again เล่นนีออนเหมือนเดิมแล้วปาปิเล่นโอเมนครับ The question is, เอาจริงพอเป็นตา Why? ปลายเนี่ย เราไม่ค่อยเห็นโอเมนเป็นคอนโทรลเลอร์หลักเท่าไหร่นะส่วนใหญ่จะพลิกเลือก คือที่แก้แล้วก็ไม่ได้ดีแล้วกัน เกมมาสุดท้ายปาปิเป็นบริมสโตนนะคุณผู้ชม ครับ Neon KO, Fade, Chamber, Brimstone. No Viper. Okay. เอาล่ะออทัมตัดมาตัดก่อนออทัมตัด2ทวายไลท์เทรดเดยอนคืนไป Aggro push from Autumn finds 2, gets traded, or actually โกรธ Darion อยู่ครับ gets อย่าง traded. ก่อนหน้านี้ครับเครื่อง 4v1 or 4v3. มาเคลียร์ไว้ได้ก่อนตัวเทรดมากับพาวเลอร์จ่ายมา Repushing showers, try and buy some space because they know people are coming down short. โกลสปอร์ตตัวตำแหน่งมาล็อกให้อยู่แล้วต้องยอมจ่ายสเปเชียลเดลิเวอรี่แล้วถอยก่อนครับคุณยูเทเมทออฟทันทีหน้าเอบาร์ครับ ฟิซิโอ เฮ้ย Hi, coach. How does it look till now? I mean, it's been entertaining. แน่นอนครับ There's some good defense stuff from มาฟิซิโอ GE, เกี่ยว some ได้หนึ่ง crazy เก็บ rounds. ไว้ออทัมเก็บ3ไปแล้วเหลือคนเดียวที่ใส่แคนออทัมก็ไม่ต้อง Yeah, nice มือ pistol ครับ from ตอนนี้ GE เกมจัดให้ บุกก็ Autumn and Zavi popping off. ก็เป็นสไนเปอร์หลักของทีมอยู่แล้วนะครับ ใช่ครับ Oh, wait, what? It is a raise. Huh? Okay, I was going to say, the neon doesn't make a lot of sense here to me, but it's raise. นี่ครับเล่นช้าครับแฟนซีครับ The HUD was wrong. ด้วยตัวของแฟนซีเองก็กับโหลดเอาที่ต้องปิดมุมเยอะหน่อยนะครับ2 อินิเชเตอร์ก็จริงครับแต่หาอินโฟขาดๆเนี่ยอาจจะหาได้ยากนะด้วยความที่ไม่มีด่านเนี้ยเฟดแทบจะเป็นอินิเชเตอร์เทียร์เอสเลยแหละ ครับ การใช้พราวเลอร์ในการหายของนะครับมิล็อกเองก็กระฝั่งเยสไอแคนเนี่ยสเตลโดนอาจจะไม่ได้ครอบคลุมขนาดนั้นละกันนะครับในการหาต้องรอดูครับว่าแฟนซีจะ
เลือกเบรกจังหวะยังไงครับการสายพาวเลอร์ไปหามาเหมือนกันครับ Okay, super passive open to the round. กำรอครับแต่ว่าแฟนซีไม่เข้านะครับจะโยกกลับไปเล่นที่ B ฮะดูครับสตาร์ทมาแล้วครับ What's up, God Sora? How are ต้ you? องเจอกับออทัมนะครับมาแชลแก Only in a video game, though, right, Derek? Only in a video game. คือต้องเคลียร์หลายมุมนะครับโอ้โหไม่ขาดสะบัดต่อแล้วลอนเดบัวถอยก่อนทะลุมามีพื้นที่ให้โยกขวาใกล้มีทวายไลท์แล้วเนี่ยมันแต่เราทำ Okay, ได้ what's going ได้ on? ปืนกลับ Fancy ไปเฉยเลยครับแฟนซี overrunning the จังหวะ site. คลาสสิกยัดหน้า We're whiffing like แฟนซี crazy. ครับตอนนี้เสียเปรียบตัวผู้เล่นแล้วครับ Global Esports เตยอนจะเดินคู่มากับซาเวียเคดูครับปีฮอ Retaking with a sheriff, a guardian, and one จัง specter หวะเคลียร์ต้องขาดนะค is รับ going to be tough. เตยอนครับขวาใกล้มาเสร็จมีล็อกเลยครับเต Nice ยอน double stack. They know. Bobby goes for the flash, but it's a 4v1. Ooh, nice shots. เอาแล้วเนียเจ็บหนัก Nice shots. Everybody's kind of low. พี่ยูโรพอยต์เช็คไล่หลังไปขวาใกล้มากเป็นเดิน Nice try by Zavi, but that's a big momentum shift. มาแล้ว Pistol into a lost anti-eco. I know it well. บายมาเลยเห I มือนกัน know ค it รับแฟ well. นซี นี่ครับการเงินเทกลับทันทีนะครับ Derek, are you allowed to tell me who is IGLing at this tournament? Is it a secret? Is Crystal IGLing or is Zavi IGLing? Or are you IGLing? เอาเสียสมอลบายมาครับดูครับ Global Esports จนทันทีเลยครับออกสตาร์ทมาแฟนซียังคงดึงเล่นช้านะครับพอเป็นแผนที่บายไม่ได้ปะทะกันไวเหมือนกับตอนฮาเว่นครับ ใช่ครับ Toxins going ถึ up. งช้าครับแฟนซีครับ Poisons off. Toxin screen down. ยังแงะยังแกะไม่ได้ครับแฟนซีนี่ก็เล่นดี Zavi แต่ is ว่า IGL ไม่ได้มีการ Okay ออกไปหาอินโฟเลยนะครับ ครับ เหมือนจะเล่นเหมือนเดิมคือรอให้โกวิสปอร์ตเนี่ยเขาโยกกันเองนะครับแต่พอในแผนที่บลายเนี่ยการจะโรเทชันอาจจะง่ายกว่าแผนที่ก่อนหน้านี้อย่างแผนที่ฮาเว่นนะครับเป็นแผนที่ค่อนข้างแคบด้วยครับ เดี๋ยวโดนไหมครับออทัมต้องลงก่อนเลยครับแล้วออทัมอยู่คนเดียวในไซส์ A นะครับ Doing a thing. แฟนซีเลือกไซส์ Okay, Fancy has sussed out where the stack is. เข้ามาออทัม They're going to hit the right site. Can Autumn get any and get out here? วัด His teleport's not in a good spot. โดนแปด He's ป๊อปมา prob- ต้อง yeah. ลองดูกลับก่อน He's เลยครับ prob- Wait, how is he alive? โอเคออทัมไปเนี่ยได้ Okay 2เลย โอ้โหเดยอนโดนไล่ครับโอ้สเน็กไบค์เบรกไปอีกครับนี่อย่างที่บอกคือพอเข้ามาในพื้นที่ภายในไซส์เนี่ยค่อนข้างแคบเลยนะครับจะกว้างแค่ในฝั่งของโรเทชันเท่านั้นเพราะฉะนั้นต้องรีบเดินครับนี่ครับปาปิยังติดอยู่ในฝั่งคริสตัลครับโอ้โหแล้วกระสุนเหลือ10ครับเดซไซแคนโคเวอร์ไปให้อยู่ครับของเอทาวเวอร์ออกมาพร้อมกันแบบนี้ไม่รอดเลยครับเอาแต่ปาปิเก็บเดียวไม่ถึงเลยครับ2 ต่อ Doing 1 some ครับปาปิ damage. เวลาบีบแล้วครับดูครับปาปีครับ Launching smoke. ต้องตัดให้เยอะที่สุดนะครับในราวนี้ครับมีแค่สเปกเตอร์เท่านั้นครับปาปียูสแกนทวายไลท์ก็ Yeah, come on, Derek. Just admit it. You're also the coach. เรียบ You're in charge of the team. You're paying the salaries. You're using all of your money from Bleed to you've taken over the team. You bought shares in the company. You've done a hostile takeover of the team. You fired me because you hated me, and you've replaced me with other coaches. You're picking the comps. You're telling everybody what to do. You're IGLing. Just admit it, man. Just admit it. แล้วกลับกันออทัมนี่ลั่นต่อเนื่องนะมาคู่กับทางฝั่งของซาวีเอเคครับ โอ้โหแล้วทวายไลท์มีออฟสไตร์แล้วนะครับค่อนข้างไวเลยครับแมปนี้เตยอนล็อกบริเวณของบีลองนะครับครอสเล่นกันอยู่คู่กันคริสตัลกัน Okay, we've got the op out on มี A, ล็อกครับ fighting for B long. ซีโร่พอยต์เปิดตำแหน่งแน่ๆครับดีเคลียร์ให้ออกมารีเซ็ตไม่ลงคริสตัลกด Ooh, ไม่ได้ the มีล็อก trades ส from วนกลับไป Fancy คริ are สตัล good. ล่วง They're เลยครับ scaling. เด็กไบแลนด์ทีมกับคิดซันโว Bobby's in trouble แบ็กไซด์อยู่จะตั้งระเบิดไหมสเตลโดนจ่ายมาสเปนเคนับ1ก่อนแต่ว่ามีล็อกไม่ได้ครับโอ้หันไปส่วนสเปนเคล่วงเลยครับ เอาเลยครับแฟนซีครับได้วางไปอีกครั้งหนึ่งครับปาปีต้องเซฟเลยครับเพราะออทัมบายเป็นโอเปอเรเตอร์ด้วยครับบุกเข้าต่อเนื่องนะครับแฟนซี ทำครับต้องยอมเซลเรเตอร์ Yeah, why'd you cut me, ด้วย bro? ความมั่นใจนะครับอย่างเรเตอร์ก่อนหน้านี้มาอย่างเราเฮเว่นที่เขาเล่นเป็นโยรุนะครับต้องยอมรับว่าโมบิลิตี้เองอาจจะไม่สูงเท่าตัวโยรุแล้วกันนะครับด้วยความที่วัวมัน Fancy hits the 3-stack site. They win the fight B long, and GE has to มันจะมองจุดนั้น save. เหมือน3-2นะครับซึ่งในตอน Okay, นี้ where do they put the operator? Operator getting posted on B long, 3 players A. It looks like they're going to go for a bit of an aggro short control. ออทัม
Bobby stopping the drone with the knife. Not bad. Poppy decides to move and tries to shoot. Plays Derek in pretty well here. Derek gets 2. Nice shots. จังหวะเบรกเริ่มมีให้เห็นแล้วได้ปืนครับ Wait, Derek, you use spacebar to jump? He just like me. ทางนิฟิโซม้วน He ตัวมา just แล้วรอบ like นี้ me. ไปเล่นเป็นไวเปอร์นะครับ Orb emitting. เปลี่ยนโลกันบ้างโดนซีดจับ Isn't that crazy for a CS player to use spacebar to เสียงมา jump? แบบนี้เข้าทางเดยอนเลยครับ เอาเลยครับเดยอนเครื่องติดแล้วครับเก็บไป3 Yes I can ไหลมาเอคับบี้ครับ Yes I can snap มาซาวิเคยังไม่รู้ตำแหน่งของ Yes I can นะครับ Global Esports พยายามจะไล่เช็คไล่เคลียร์ครับดูครับไหลเข้าแรมไปแล้วตอนนี้ซาวิเคจะรู้ไหมครับว่าเขา Okay, Derek has saved them this round. Yes I can Single-handedly won them the round ยิงฟรี so ครับ far. ตัดไปก่อน1เลย Still a chance to lose it. แต่ว่าเดยอน There. เดยอนม้วนกลับมารอเล่นกับเพื่อนแล้วเลยครับ 30 seconds ไล่ left. สโมเบรกลูกแรกก่อนแล้วแพนสไปก่อนเลยครับที่ไซแคนครับคอนจ่ายมาเจอตำแหน่ง Doesn't everyone use spacebar to jump? มา No. เดยอนไล่ I'd say, what, probably like 80-90% of the pros use mouse wheel to jump. Actually, I don't know if that's true anymore, นะครับ but that's how it was in Counter-Strike, right? Like, almost everybody uses mouse wheel to jump in Counter-Strike. ดูครับจังหวะรีเซ็ตใจเย็นมากนะค And รับ a lot of that carried over to Valorant, at least early on. ไล่มาคือที่ไซแคนเองเนี่ยเป็นหนึ่งในคนที่พยายามจะเก็บคลัชให้กับทีมหลายครั้งแล้วนะครับอย่างเกทีเองอ่ะครับ Okay, little timeout. Very early timeout, honestly. Big ults, though. Maybe this is why they called the timeout, because there's just a bunch of ults to play around now. โชว์สต็อปเปอร์นำคอมมานด์ครับพร้อมเลยครับ Got Zombie's ult, Derek's ult, Autumn aggro pushdown belonging through the orb, kind of like it. Okay, we got a million ults popping off at the same time. Derek gets a kill with the... Okay, it's just a total brawl. แล้วเจอตำแหน่งแล้วด้วย Somehow they saved Zombie's ult in all of this. Oh wait, never mind. No, he used it. Okay, all the ults get used except for Derek's, basically. แล้วรู้ครับว่าอยู่ด้านบนครับ They have spike control. ทวายไลท์แล้วเขาเดินคู่กันแล้วครับ I'll use mouse wheel. The reason that people use mouse wheel in Counter-Strike is because โอ้ยชัด there's like a specific timing to b-hop correctly, so you can move faster in like Counter-Strike. ถ้าจะวนจริงอาจจะต้องอ้อมไปหลั And ง if เลย you ครับ just ถ้าเขาวาร์ป scroll มา the mouse ไม่ wheel เสร็จ down นะครับ constantly, you can like hit the ต้องอ้อม timing ครับอ้อ perfectly. มไกลด้วยฮะโอ้โหต้อง That was the main reason people use ไป it that บริเว way. ณของ Defender Side Spawn เลยครับ อุ้ยแล้วเหมือนจะรู้ครับวนกลับมาเลยครับนานไปหน่อยครับ โอ้ 30 โห seconds left. ยากครับทวายไลท์แต่ก็มีโอกาสอยู่นะครับ Derek. จังหวะหันมาดีครับยังมี Derek goes crazy, bro. ยังกลายเป็นพอสิทำกันมาแล้วด้วยเหมือนกันนะแต่มีล็อกก็พอจะ cancel ได้ด้วยโนคอมมานอยู่นะครับ ใช่ครับ ต้องรอดูว่าจะมีการเมเนจเรื่องของสกิลยังไงครับ Hey man, if you get kicked, we can start a podcast together called Got Ejected for GE. พอตัว Operator Belong ก็ต้องวกกลับมาเล่น A นะครับ GE จะดัน We สว can น start a นะครับ podcast ย้อนเป็น as วิดีโอไป former เวเค GE ไว้ members. เวเครู้ครับว่ามีตัวซ้อนถอยก่อน Smoke's down. หน้า A ช็อตเข้ามาปาปิด Any next season, do I look like I'm in the team and know what's going on? No. I have no idea, Legend. I have no idea what GE's plans are. โดนเซนเตอรี่ไลน์อัพมา มีล็อกตัดปาปิดไปแล้ว3 วีตัด1 3 วีไม่ไหวกับทวายไลท์เลยครับ Okay, fancy popping แก้ A. สถานการณ์พอเลอร์จ่ายมา Seems like GE's in the right spots a lot of the time, but they're kind of just losing the duels นำให้ here. ก่อนแล้วยิงทิ้งเลยครับคริสตัลมุมนี้ออทัมแต่ว่าเป็นออเปอเรเตอร์อาจจะยากแล้วเจอตำแหน่งเอาเนี้ยไปเปิดตำแหน่งครับออทัมหันมาล็อกเลยครับ ดูเลยครับว่าอยู่แหลม1 ตัวแน่นอนนะครับ ต้องดูเลยครับแบบนี้ทวายไลท์สำคัญมากครับ ประจำตำแหน่งแล้วครับทวายไลท์ม้วนเลยครับ ม้วนกลับมา A บาร์ครับเลื้อยหลังอีกทีหนึ่งเนี่ยต้องดึงให้เพื่อนนานๆครับคริสตัลต้องรีบเลยครับเวลาบีบ Damn, I'm interested, bro. ไก่คริสตัลตัดเนียไปทวายไลท์ม้วน I'm มา A บาร์ interested. สำคัญมากครับ ไม่มีใครรู้ตำแหน่งทวายไลท์ทำได้ครึ่ง จุ่มสุดหาอยู่ทวายไลท์ตัด I'm really curious. I'm really curious to hear from you what the offseason was like, because I was just in the dark. I had no idea what was going on the whole offseason. โอ้โหทวายไลท์ภาพเก่าๆมันทวายไลท์กันมาก่อนครับทวายไลท์ Okay. เวลามันกระชั้น Fancy wins the clutch.
บังคับ Autumn pushes up with the operator. จูเดอร์ฟอสมาครับ โอ้โห แง้มมาเจอ2เป้า Ooh, เสร็จมีล็อกเลยครับ the double ไม่ได้ลั่น hold เลย โอ้เดี๋ยวฟอร์ดกับเราสกัด Fancy with the read. สกรีนพลาดมาครับ Volley. มีคอนดิชเนอรี่เบรกไว้เลยสปาพี่ต้องดึงเวลาแล้วเลยครับ1 นาทีครับ แต่ก็ยังพอเล่นได้ครับฝั่งโกลบอลสปอร์ตครับกับการเยสไซแคนครับถ้าเก็บอีก1 Okay, คะแนนออมครับ fancy เอามาในรอบ reclear กลับมาครับ showers พร้อมจ่ายในรอบนี้ฟิซิโอก็มีไวเปอร์พิทด้วยครับ โอ้แล้วกรุ๊ปจะเข้า Zavi's IGL, yes. เยสไซแคน I am aware. กับปาปีกเยสไซแคน Poppy takes a 1v1, tries to reclear showers by himself. No ส support. องนะครับ They're also pushing out 2 areas at once. This is a huge pet peeve of mine. Just for anybody that wants to be a pro player, if you're making an aggressive play on one extremity, you cannot be making an aggressive play on another extremity. It's always bad to push 2 things at once, because if they're not getting contact over here, it means that they're gonna be over here. มีล็อกมีนาวคอมมานด์ครับบินนี้โอ้โหแล้วเดยอนกับคริสตัลยังอยู่ที่มิสเตอร์แตงปอนอยู่เลยครับเนี่ยเข้า Okay, มาครับ fancy burst B site, or A site rather. ปีเบรกได้แค่1 Bobby gets 1, gets traded. โอ้โหแล้ว2 คนมาจากข้างหลัง งานยากแล้วครับไล่เคลียร์ทีละมุมก่อนครับได้ยอนครับโชว์ซัมเปอร์มีนะครับดูว่าจะเช็คมุมนี้ไหมครับทวายไลท์พยายามเดินวนไปแล้วทวายไลท์เก็บได้ก่อนเจอมาเกือบพลาดไป Okay, Derek, let's see it. Let's see it. 1v3. 1v3 with an ult. ทรงแล้วอาจจะไม่เล่น He's walking away. เดยอนน่าจะตัดสินใจเซฟแล้วเลยครับแบบนี้ฮะ He's walking away. 1 ต่อ 3ครับ Classic. แฟนซีเข้าทำได้ดีนะครับในราวนี้ฮะ ใช่ครับ Classic. จังหวะในการ Making the right ในการ play เจาะต่างๆนะครับไปตัด Derek. เนี่ยตาวิเคที่ค้ำ Could at least make the interesting play. อะไรแฟนเมย์ A tech pause. เซตตาทีนี้ครับความที่แพ้ออกครับอัดตก Okay. รอบทันทีครับ ใช่ครับ Speed through the tech pause. Here we go. Autumn not set up anywhere. Rotating late to A. ดูว่าจะยังไงต่อครับ Heavy stack by GE towards A. I think this is good. รอบนี้ Global Esports สโมกสกายสโมกลึกเลย Crystal as the one on B to get info late so that they can move the stack if they want or hold the stack. ก็ตอบรับจุดนั้นคือไม่ได้จ่ายสกิล Nancy holding everywhere because they expect some sort of aggressive play with the neon or with the raise ult. ตัวเองมีโชว์ซัปเปอร์ในการเล่นอยู่แล้ว But GE just holding. เอาละครับเนี่ยครับ They've got the stack in the right spot. Zavi goes for the reclear, gets a dodge, which means there's very, very high chance that Fancy hits into the stack. ต้องดูว่าเช็คไหมครับแต่มุมนี้ปกติเช็คอยู่แล้วครับ ใช่ครับโอ้โหไม่เช็คไม่ได้ครับมุมนี้แล้วมาแล้วเนีย Autumn โอ้โหไม่ได้สวนแล้ว just gets crouch peek. Derek goes for the trap play. ปุ่มไม่ทันครับในการจ่ายนคอมมานด์มาเยสไซแคนไปเก็บไปได้ทะลุออกมาลากมามีล็อกได้ก่อน Okay, gets the rocket off, but not enough firepower. And Fancy's too grouped. They got too many bodies, too many weapons, too many ults. Trap play doesn't work. Platoon calls a timeout. อาจจะยากขึ้นครับ คือถ้า And he's yapping. GE กันได้5 ท้ายโดนโกวิส He is yapping. แฟนซีอาจจะขาดทุนหน่อยๆแล้วกันเพราะว่าต้องไปเล่นตั้งรับนะครับนี่ครับพอยซันคลาวครับสายไปจากฟิซิโอ ทีมแมน Derek. รอบนี้พอทำเลยครับถ้าเกิดโอเปอเรเตอร์ได้ตัดได้ลั่นเนี่ย There. เพื่อนเล่นง่ายครับคริสตัล Ignore Neon Lover. He likes to criticize everybody. คริสตัลครับออทัมโดนแฟดไล่ที่มากันในสโวโซนด้านในแซจูเรตจ่ายไปแต่ซาวิเคยังอยู่ได้ตัดได้1 วีล็อกเท I keep him in here to keep me humble. ต่อก็เสร็จฟิซิโอไปก่อนในพอจ่ายมาคริสตัล But I also ignore everything that he's saying. โอ้โหโอเปอเรเตอร์ของออทัมไม่ได้เฉิดเท่าไหร่ Okay, เล they're ย just ครับ getting bursted. Let's go back and look at this. This is kind of an important round. How are they just getting bursted here? 35 seconds. We've got trip for showers. We're double stacked here. We overstack to B. Crystal, เนี่ย Eyes เพื่อนเล่นง่ายครับคริสตัล0 point ครับ gets tagged. Has no util. Can't use this ult. We're 1 off the KO ult. Autumn gets flashed off. They're falling into backside. Okay. Yeah, if you're stuck double backside against a Waylay comp that has a bunch of exec power, you're going to get fucking annihilated. ด้านในแซจูเรตจ่ายไป
แต่สวีเคยังอยู่ได้ตัดได้1วีล็อกเทรดไว้ครับ Bobby goes for the dry swing. Autumn gets picked. Crystal uses ult in a 1v5 on site. โอเปอเรเตอร์ของ Not the best use of the fade ult เท่าไหร่ there. เลยครับเจแคนเจอกับปั๊ปปี้ถอยก่อนคริสตัลจัดฟิโซไปได้เอาไมเกลอนเตรียมจ่ายแล้วมาเลยครับไมเกลอนจ่ายมาแต่ว่าโดนต้นไซไล่มาเจแคนแต่ยังมีพื้นที่ให้หลบผู้ดแฟนซีหันไปสวนล่วง2ออกมามีเดยอนไม้2รอต่ออยู่เหมือนกันจังหวะ Okay, 2 ต่อ Derek. 1แต่ว่า Can he ด้วย clutch? ระยะเวลาเองบีบ Can ให้ he clutch? เดยอนต้องเล่นครับ Clutch or โอ้โหสุดท้าย kick, ไม่ผ่าน and ดีล็อก he's ก็เก็บ kicked. Goodbye, Derek. ในก่อนหน้านี้ต้องบอกว่าสแตทเก่าที่เคยชนะ NKT เนี่ยออทัมแทบจะเรียกว่า Ross is in the office the whole tournament. Oh, really? ตัวสำคัญ Interesting. ในการยิงเลยอะนะครับ ครับ แต่พอไม่ได้ยิงเนี่ยมันอาจจะส่งผลเรื่องเกมตั้งรับละอย่างที่บอกครับตัวของแชมเบอร์เองไม่ได้มีภาษีเรื่องเกมตั้งรับดีขนาดนั้นนี่ครับมาก่อนเลยครับ Then why is Platoon on camera? เนี่ยเก็บเดยอนไม่ได้ ออกมาเนียเป้าจิกจัดเลยครับเก็บออทัมอีกคนมาแล้วไปล่วง โอ้ 2 เสียบเป็นลูกชิ้นเลยครับสวีทเคคริสตัล Okay. ล่วงพร้อมกันเลย สายดังเก We're ม getting ผู้ picked. ครับ The round is over. 8 to 3. ตายเลยซะส่วนใหญ่นะครับแล้วก็10มาแล้วไม่สามารถตัดได้ครับเสียเปรียบเรื่องจำนวนแล้วก็โดนทางฝั่งแฟนซีแกโถมครับต้องรอครับออทัมรอบนี้ครับยืนตรงกลาง So เลยครับ far, basically nothing has worked for GE on defense. วัด They've been getting out traded on B long. They've been getting bursted on B site and A site. แล้วเนี่ยเตรียมเลยครับ Maybe some crunch plays. Maybe they could crunch a little bit through teleports. I don't know. Nothing is really working at the พ moment. อยต์มาไฟไล่มาเนี่ยไลฟ์สปีดว่าด้านในวิดีโอตัดเดียวไปก่อน They're getting รู้มา spammed ปะปิ through the ล้อ smoke. เบรกก็เป็นเนียตัดปะปิดไม่ได้ครับโอ้โหแล้วตอนมาต่อแบบนี้มีล็อกพยายาม I หา feel like they're getting zero value from the chamber right now. Spike โอ้โห ดู planted. จะยากไปหน่อยเหมือนกันครับ แล้วไว Like เปอร์พิ literally zero value from the สอง chamber. คอนเทเวทเคคริสตัลครับได้จ่ายมาเขาปิดทุกมุมครับ สุดท้ายก็สฟัง I see. Interesting. อีกหนึ่งครับน่าหดเนี่ย There. Interesting insight, Derek. กินเวลา ไม่รู้ทำยังไงเลยครับ จ่ายมาครับแฟกเมนต์ไล่ก่อนครับสวีทเคแล้วจับต่อครับซิสไม่เจอใครเนียใกล้มามีพื้นที่ให้เนียได้เล่นสวีทเคเก็บเนียไม่ได้แล้วออโต้สไตร์ลงแบบนี้โอ้โหแต่เลือดเหลือ8ครับสวีทเค 1-4ครับสวีทเคครับเวลาบีบแล้วครับมาดูครับไฟไลท์ปิดงานสุดท้ายฟิซิโอจัดให้ครับ3 You คิ think ว I'm just pranking and 9 I'm ต่อ still 3 AC? ครับในครึ่งเวลาแรกของ Got some news for you. I am not. ไม่ได้นะครับ Okay, 9-3 half. 9-3 half. ต่อ9ตอนครึ่งแรกได้เยอะพอสมควรครับ ครับ ต้องดูว่าจะเตะตัวของ performance ไว้ได้ไหมนะครับถ้ายังโฮไว้ได้ก็มีสิทธิ์ต่อแมปหน้าเลยครับ ใช่ครับ เดยอนครับ เตรียมนำเท้าเข้าสู่พื้นที่ A ไซด์ครับพาวเลอร์มาบัตแพ็กส่งตัวเองเข้ามาเคลียร์ยูฮอก่อนครับ แต่ว่ายังไซแคน Alright, U-Haul take on pistol. เลิกจ่ายมาเคลียร์ Seems ไปก่อน fine. แต่น่าจะเปิดเสียง We've got the anti-plant stuff though, so where are we gonna plant? Are we gonna plant in the orb? We're gonna try and flip the site. เก็บตัวเงียบดีนะครับ It's like we're trying to flip site. We take back site. Crystal very late to get ด้วย through. แบบนี้เอาแล้วปาปีมาจาก Okay, now we're หลังเอง collapsing ปาปีได้2เลย Collapsing on เนี่ย showers. เนี่ยจะแก้โดนไฟ Poppy จัดแต่ว่าเนี่ยทวายไลท์ close ก็จริงเดือยอน Down ปิดงาน A. ทวายไลท์ไปครับเหลือเนียคนเดียว อุ้ยกลับไกลจัด Wait, what? Spike planted. What was that teleport from Nia? คนสุด That ท้าย was ค very รับ weird. เนี่ยต้องเปลี่ยนแกนครับ แต่ว่าก็น่าจะมีออทัมค้ำให้อยู่นะครับ นี่ครับพอทัมเนี่ยเลือดเหลือ12นะครับ นัดเดียวเท่านั้นครับสำหรับฝั่งของ GE เนี่ยปิดมุมเงียบเลยครับ Global Esports เวลาไม่ทันแล้วครับแบบนี้ฮะเนี่ยครับ Should be พยายามหา unwinnable ไม่ for เจอครับ Fancy. เพราะว่าเขาไม่เปิดมุมเลยครับ แตะมาขอครึ่งก่อนออทัมสแนปมาสแนปมา Last ปาด player มา standing. เนี่ยได้ Oh, ออทัม stick สุ it. ดท้ายเจอยอน Okay, nice job, Derek. Good job. สบายต้องดูว่ารอบ Good นี้ job. จะประวัติศาสตร์ Top ซ้ำรอยไหม fragging นะครับ too. Wow, what a guy. เจอยอน Clutching, top fragging. นี่ฮะ That's my duelist. แล้วรอบนี้แฟนซีเลือกซื้อไซส์ B ครับ แต่ GE เข้ามาไซส์ A นะครับ Okay, contacting behind the คน Marshall. เดียวครับ Makes Physio sense. คลาสสิกกระบอกเดียวต้องเบรก4คนดูเลยครับที่ว่าบล็อกมีแน่นอนไล่เคลียร์มันเลยครับโดนไล่หลักมาสุดท้ายไม่ไหวครับสวีเคตัดงานฟิซิโอไป Good trades. แบบนี้น่าจะรู้ We ครั don't บ know ว่า about น่าจะ showers, แพ็กกันที่ B so ไซ it's ด์ค gonna รับ plant safe. Everybody watches the เรา plant. ที่ This ร้อย is ครับ good. จาก Global Esports อ่า
เล่นแบบละเมียดเลยคือแฟนซีก็อาจจะไม่ได้ออกมาคอนเทสต์นะครับย้อนไปกับสไปค์ก็แต่ว่าก็ต้องรอดูครับแฟนซีครับว่าจะตัดสินใจเล่นยังไงครับน่าจะรอตัดแล้วเลยครับเผื่อใครหลงมาที่บริเวณด้านหลังดิวิเตอร์ไซส์สปอนครับต้องดูครับ GE ถ้าเหมือนอยากจะลองส่องๆนะครับแต่ก็ไม่ได้เดินสุดพอทักเท่านั้นแหละนี่ไงขอหน่อยเถอะนะถ้าบอกเห็น1ตัวตัด1 Okay. Let him frag. Let him frag. ตายมีตัด2หันมาตัด Nice. แล้วมี Triple kill. Farm the orbs. All right. 5-9. If GE can win this round, they can definitely come back in this half. ไซอีกครั้งหนึ่งครับแล้วคอมนี้ตัวไล่ที่มันเยอะครับ Global Esports เอาเลยครับนี่ฮะเป็นเดชเชลของเดยอนนะครับพาวเลอร์รวมไปถึง Like we're gonna burst A. There's the smokes. Double satchel in. Up into the smoke. Over the top with the eye. อยู่ที่ด้านบนได้นะครับScans nothing. Have to be aware that they could be in the smokes here. Yep. Counterplant from the tail missiles. เดยอนต้องรอสกายสโมก Okay. Smoke is gonna fade. Derek's gonna have to move here soon. Spike now being planted. ต้องดรอปลงมาแล้วเป็นเจสไซแคนเก็บไปได้ก่อนสเปเชียลดิจ่ายต่อทั้งทันทีแอมทียูฮอมาทำรู้ตำแหน่งแต่ว่ายิงไม่ขาด Big duel. สวนล่วงเลยเจสไซแคนครับ Can't be losing that one. พิสตอลต้องยื้อด้านหน้าแต่รู้ว่ามีเยอะออกมาพยายามจะล่าตัวที่2แต่ว่าไม่ได้มีล็อกเก็บคริสตัลไปเหมือนกัน Just an overwhelmed by Fancy. จุ่มเลยสกายสโมก No chance for Zavi here. Yep. 10-5. Okay. รูปเกมดูได้เปรียบอีกครั้งหนึ่งนะครับเดยอนรอบนี้สตาร์ทกันมาแยกเล่นนะครับ 3-2 จังหวะจะเคลียร์ฮูก้าก่อนครับเดี๋ยวยอนครับนำทัพมาเลยครับทำก็เป็นคีย์ในการแยกเล่นอยู่แล้วครับคาตามุกจ่ายมา Okay. Hookah control taken. Autumn contacting showers. พัดดรอปมาอาจจะไม่คุ้มนะครับมีล็อกครับทัมThe timing like here. Wait, I just realized that Milog was playing Cypher, now he's playing KO. Interesting. I guess Zavi is doing the same, so. ต้องได้ลั่นเท่านั้นครับแล้วโดนเซลโดนบีบมาแบบนี้ทัมบอกต้องถอยเองก่อนเลยถอยไล่ด้าน I do think it's very interesting that we're playing the Chamber over the Viper when Autumn can play both. Viper is just so much more value. ทัมลั่นโอเปอเรเตอร์ไปแล้วเยสแคนปิดมุมทันทีครับแปดป๊อปมาทัมต้องกลับก่อนเลยครับลองเดอร์บูFun fact, Yudaton hates playing Neon more than any other agent in the game. Absolutely hates playing the agent. เอาเลยครับแบบนี้พื้นที่เปิดครับเนียยังอยู่ในฝั่งของ A บาร์อยู่แต่ว่ามุมของ Global Esports เองเหมือนจะปล่อยครับเจอหัวมายิงเคาะไปดิ้งด้วยแล้วลากมากดมาลงจนได้กับทวายไลท์ไปไล่ที่ต่อทันที Nice tracking by Twilight. I feel like Twilight has looked really good. I think he's been shooting well and making really good plays. ตัดเดียไปได้ก่อน1 คน Nice kill by Darion. โจวัดมุมกับเดยอนสแนปเพเทเชลชิ่งมาก่อน1 ทีบาร์แพ็กเด้งน้ำบนเดยอนดูครับโผล่ไว้ได้แล้วปาปีตัดวิดีโอไปทัมโดนการสโมกบังก็จริงแต่ว่าทัมก็ปิดงานไปให้อยู่ดี6-10ครับ Global Esports Solid post plant from GE. All right, timeout from Fancy United coach. ทีม NL ทั้งบุกซะส่วนใหญ่นะครับนี่ครับรอดูครับรอบนี้ครับแฟนซีครับเหมือนจะดันดิวที่บีลองเร็วเลยครับดันดีสวยมากครับสวีเคยิงเคลียร์ให้ก่อนดันปีเข้ามาสวีเคตัด1 ตัวแล้วเสร็จสวีเคคือไปได้ทัมต้องกลับก่อนนะครับแล้วสะบัดมาทัมตัด Nobody wants to play duelist. It's very strange. แล้วดึงเวลาเลยครับ Big aggro from Fancy. ถอยกลับไปได้ครับแฟนซีแล้วได้ปืนกลับไปด้วยนี่ครับเตรียมบีบทันทีครับ3 คนคริสตัลเขาเริ่มมาเจอแล้วไล่ที่เลยครับ Nobody wants to be diving in anymore. Everybody's traumatized by having to dive into Vice for an entire year. And so now everybody just wants to bait their teammates. So Derek is happy to go in and die for his team. Is essentially what's happening. If I'm reading this correctly. Vice has ruined the game for all duelist players. ข้างละเมียดเลยครับแต่ฝั่ง Yes I Can เดยอนต้องไม่พลาดครับในมุมนี้2 คนแยกกันขึ้นมาเล่นทวายไลท์มันจ่ายมาแบบนี้รู้เลยครับเดยอนครับแล้วปิดมุมเลยครับเดยอนออกมาเจอเอาเลยครับเดยอน Okay Derek. Okay Derek. เป้ามาเป็น Yes I Can กับเดยอนไม่ได้มุมนี้3-1แต่ด้วยเวลาทำไม่พลาดครับเอาเลยครับ 7-10. You know what? Doing all right. Doing all right. Making a good comeback. ก็โยนตัว0 point มาสเปรดให้ทางฝั่งของทัมลอนดบัวกลับไม่ได้ด้วยถ้าว่าไม้เดียวถ้าตัดมาได้คือตายเลยตรงนั้นเลยเป็นตัวเที่ยวเดียวนะครับแต่ว่าฝั่งของเกมบุกเนี่ย
อาจจะมีตัวอย่างเดย้อนได้เล่นก่อนคือทำให้เขาได้ยืนเล่นหลังนะครับในการค้ำให้เพื่อนสามารถตัดตัวหลังได้ที่จะเข้ามาซ้อนนะครับมาดูกันต่อครับรอบนี้ครับโกวิสปอร์ตครับมองฝั่ง A ไซด์กันบ้างแต่ว่าเยสแคนมีอามาเกดอนแต่สมมติถูกเซตอัพมาครับแล้วปลายแล้วโชว์ซัมเปอร์ อุ้ยหาอยู่ Oh, หาอยู่เห็นว่า the entry. เด Okay. ยอนคืนได้ครับ You know what? มา activate มาอยู่ Good entry with the rocket, Derek. I'll give you a little golf ไหวนะครับ clap แต่ for ว่า that. ยังไม่ได้วางจริง Well done. แตะหลอกเท่านั้นครับดูครับปาปิรอบนี้วางจริ Spike ง goes แล้ว down. 4 ต่อ 4 ตัวไปเล่นเท่าครับ Yes I can ออทัม Autumn on the line. นี่ออ Gets ทั a ม pick. ไปได้ Zavi comes back to fight the waylay. Ooh, he gets slowed. Hindered. Can he win the duel? ซาเวตัด He เนียไม่ can. ได้ครับ โหแล้วแบบนี้ All เค right. ลียร์ครับ Should be a round win for ได้ GE. 2ฟรีๆเลยครับกับโอเปอเรเตอร์กระบอกนี้ครับเราทำก็เลยโอ้ไล่พื้นที่ครับแต่ยัง Oh, มีออ they're ทัม actually อยู่ going นะครับ for this. สี Okay. ล็อกขาเข้าไปอีกโอ้แล้วต้องสไตร์ต่อทันทีกะการันตีเลยครับแล้วปาปิไปตัดมาได้2เลยทั้งตะวันและเยส Okay, they actually get ไปไม่ได้แล้ว the ult out of Poppy, so that's probably why they go for it. Not too bad. But they're down to an eco. GE has a chance to come back here. 8 to 10. ก็ทำจุดนั้นได้ดีด้วยครับ Ult cycle definitely favors จะ Fancy. ทำให้กุยสอดกลับไปตีเสมอแฟนซี Waylay ครั้งห ult, นึ่งครับ Brim ult, KO soon, Viper soon. การเงินไม่ดี คุณนึกว่าโดนเมื่อกี้ เฉียดหลัง Just ไป misses the pick there from Autumn. ออทัมแต่ไม่รีบร้อนนะ GE ต่อให้รู้ว่าอีกฝั่งการเงินไม่ค่อยดีก็ตามนะครับวินแบบนี้แหละครับเป็นวินที่ประมาทไม่ได้เลยครับเชอรีฟเนี่ย ของ เห็น จริ กัน ง มานัก นะ ต่อนักแล้วครับ800เนี่ย ของจริงมากกว่า2009หลายครั้งเลยครับต้องถึงแม้จะได้เปรียบเรื่องโหลดเอาท์แต่ว่าก็ต้องไม่ประมาทนะครับเล่นเทียร์ระดับนี้ครับขอทำครับยังต้องแงะต้องแกะหามุมตัดให้เพื่อนก่อนครับเซลโดนจ่ายมาสเปรสเจอด้วยครับมีเอสแคนอยู่แบ็กไซด์อาจจะต้องรอจังหวะโรเทชันแล้วพลาด Oh, another whiff. เข้าไปแล้วครับยังมีอีกไม้หนึ่งต่อคือฟิซิโอ Uh-oh. แล้วขา Okay. โผล่นี้เข้าทางออทัม Gets เลย the ครับ spam. Viper's little toesies are showing. โยกกลับ A ทันทีครับด้วยความที่มีเทเลพอร์ตออทัม The teleport to A. Can he does have ult? Twilight has ult here. ปิดหน้าบาสก่อนเลยแต่ตัวพันธิเชลไล่ที่มา How can he use it? เข้ายู Takes ว a อล shot. ไวไลท์จังหวะนี้ต้องยอมปล่อยพื้นที่ในไซส์นะครับ No ult. แล้วต้องสไตร์อยู่ในมือครับ No การ ult. จ่ายในรอบนี้จะคุ้มไหมครับถ้าตัดโกโบได้2เนี่ยผมว่ามาแน่ กับ แล้วรู้ตำแหน่งนะครับแต่ว่าต้องดูมีล็อกก่อนครับ Very fast flank. Do they catch Autumn sleeping? They do. Okay, Autumn goes down. ตัดทวายไลท์ไม่ได้ Zavi gets the kill on Twilight. That means no Brim ตัวที่สองจะ ult. กดไม่ลง The sheriffs are going crazy ก็ though. โลเหมือนกันครับ 2 เท่านะครับ The sheriffs are going crazy. Both players super low for Fancy though. โอ้แล้วคริสตัลให้เพื่อนครับปาปิดตัดมีล็อกไปเยสไอแคนโลจัดเหลือคนเดียว Poppy and Crystal stack up together. Still has eye. Just needs to wait for the tap. ซ้ายครับ Then he eyes. แต่1 ทีเยสไอแคน1 เม็ดปาปิโอ้โห Poppy ยัง gets the ดีครับ clutch. Okay, a little close there. A little close on the eco. แบบนี้ได้ดีเลยครับนี่ครับสำคัญคือรอบนี้จริงๆของแฟนซีครับถ้าไม่ได้โดน Oh, แบบนี้เรียบร้อย goodbye. โอ้ Oh my god, they got คือ absolutely รอบนี้จ cooked. ริงๆของแฟนซี Holy shit. The fact that they buffed this ult to be this fast ครั is บ crazy. ถ้าไม่ได้โดนโอ้ยแล้วเขาคอมโบมาสวยเลยลวกแบบนี้เรียบร้อยเลยครับโอ้ไป3ครับ Absolutely cooked. โอ้จังหวะเซตอัพนี่ต้องชมเลยครับแฟนซีขอทำตัดทวายไลท์ไปได้ก่อน1ซาบีเคพยายามจะเอาตัวรอดครับแต่ว่าโดนวอลแบนไปเยอะเหลือเกินซาบีไม่ไหวกันเนียครับแต่ออทัมแหมรีแฟกกลับแบบนี้ออทัมได้2นะครับ Can Autumn recover? ออทัมได้ Gets 3 two. ครับทำเป็นเล่นไป มา นัดเดียวนะ โอ้โหเลิกอะพับโปรเจกต์เลยอะ ครับ ล่วง3พอเลยครับ It's definitely winnable. He's got the op. They're both just kind of stuck ออทัม here. จะทำได้ไหมครับ อันนี้ใช่ว่าเซตใหญ่สุดแล้วนะครับ Dude, I mean, Fancy's been a solid team for a while. Like they're kind of a meme because of some of the comps that they play, but they've always been pretty good. ไม่ใช่ว่าทำไม่ได้นะครับ ขวาใกล้ออทัมตัวแรกโดนเจอแล้วออทัมไม่ไหวครับสุดท้ายเนียเก็บ4 Doesn't teleport. Maybe he didn't have the teleport there. จริงครับโคเจนผ่านมาพร้อมกับออโต้สไตร์ครับ ระบบการเซตอัพนะครับรอบนี้ And nice play by Fancy United. ไม้เด็ดเหมือนกันครับ Nice try by Autumn. อีก1 ราวเพื่อแตะแมตช์พอยต์นะครับ Double swing is เซต good. ใหม่รอบนี้ GA เล็งไปที่ไซส์ B กันบ้างครับ ใช่ครับแต่ว่าอาจจะต้องยอมให้เราสักครู่ให้กับแฟนซีนะครับจ่าย2อัลติเมทใหญ่ทั้งคู่ครับแต่กลับกันจะมีใช้ในช่วงท้ายของเกมไหมครับต้องรอดูครับ
Okay, Autumn contacting into Hookah. เซตอัพเคลียร์บีลองก่อนนะครับ GE The nade for รอไหล left. มา Scaling up. แล้วไนท์ฟอร์ครับบีบเข้า Crystal ซ้ายเลย ults จ่ายเบรกมามิล็อกอยู่ Derek. Derek gets suppressed mid ค satchel. รับบีบเข้าซ้ายเลยแฟกเมน Derek gets suppressed mid satchel. จ่ายเบรก Ends up landing into Teo missiles in somebody's crosshair alone on the other side of the Viper. มามิล็อกอยู่ That's tough. Still almost wins the fight though, I will say. Still almost wins the fight. เหลือสวีเคคนเดียว โอ้โหเอาเลยครับแมตช์พอยต์มาแน่ครับมุมนี้ต้องรอดูว่าสวีเดน Oh, จะ you ได้ไหม got ครับ shit on ถ้า right ไม่ there, พลาด Derek. ครับ3คนที่เหลือ That's เขา funny. ไม่ทีพีครับเลยจะเดินโยกธรรมดามาเลยครับ That's funny. โอ้โหด้านบน1ครับโอ้แล้วทวายไลท์น่าจะล็อกขาดแบบนี้โอ้โหแบบนี้แมตช์พอยต์ของแฟนซีมาแล้วครับ แล้ว เอาเยครับ ไม่มีการเงินเลยครับในรอบนี้ไม่ค่อย All right, Fancy goes to map point. ดูกันแฟนซีเองก็ GE timeout. คือเข้าไปเทคที่ได้ใน Platoon บางครั้ง spitting นะคือ again เข้าไปยึดพื้น ครับ ในการดูเทคของแฟนซีเองก็ทำได้ที่เรียกว่า Yep, yep, yep. He's got 3 pixels on his แล้ว camera. การเทคของแฟนซีซึ่งแฟนซีรีเทค เอาเตะทันที 12โอ้ยสปอร์ตไหมครับใช่ครับจังหวะไปบีลองไปเทคพื้นที่ให้ก็โดนตัวของแฟลชไดฟ์แล้วก็โถมมาเล่นเลยนะครับ All right, is it the last round of the map? Are we going to sunset? น่าจะพื้นที่เล่นน้อยครับ Nobody knows. โอ้โหแล้วโอ้เอา Nobody ชัวร์เลยครับ knows. ไปพิจจ่ายมาโอ้น่าจะเล่นไม่ได้แล้วครับ มีนองคอมมานด์ด้วยครับ ทั้ง2ทีมเลยฮะอยู่ที่เวลาเลยครับ ว่าจ่ายยังไงและคริสตัลวินนี้จะเป็นวินที่สำคัญที่ Crystal สุดครับ very ที่เจ้าตัวจะ fast ต้องมา up ครับ B long. ถ้าอยาก Has ให้ a lot of ไป space ต่อใน here. แบบนี้ Should be expecting a triple stack B though with the Viper ไว้ ult ทีม on โซ A น A แบ short. บนี้ GE ก็ต้อง What's the plan? Are we just popping here? Are we popping with Zabi's ult? I wouldn't hate that, even though you know 3 are gonna be here. โนคอมมานมีครับแต่กลับกันครับแฟนซีก็มีเช่น Not เดียว too กัน bad. แคนเซิลสกิลรอบนี้สำคัญครับ Ooh, we made a step. ว่าใครจะจ่ายก่อน We แล้ว made a แฟนซี step. รอครับ We need to pop the KO ult if we're gonna do เปิ this. เจอตำแหน่งเอาแต่ว่าไปโดนจังหวะ KO พอ ult ดี is เหมือนกันครับ popped a little bit late. แต่ยังเข้าไม่ได้ครับไปแล้วไปเลย Also, ค the รับ Viper on the other side of the map. The anti-KO setup is kind of nice. ไปพี่ตรงนั้นไปไม่เป็นไรครับแต่ว่ารีแฟกถอยกลับมาแล้ว The โดน molly นะ is ครับ really good. เอ็มพีมาซ้ายมี1 2 Damn 3เลยแล้วเนี่ยกดไป3แล้วพี่โตช่วยประสานงานไปได้คริสตัลคนสุดท้ายแบบนี้ น่าจะยากแล้วครับ เมียจัดให้งามๆครับ Holy เป็นวาไลท์ shit. ปิดงาน Okay, nice ไป round from ต่อ Fancy. ครับ Good map. เป็นเกมเต็มของทั้งสอง Global ทีมเลยนะ Esports แล้วก็ needs สองคู่ด้วย to นะครับ win Sunset to stay in the การชนะ tournament. ชาร์เปอร์กับทีม Secret Academy Can they do it? Can they do it? Real quick, just want to do a score check on the Red Bull Homeground games that are going on. Looks like Hubert Academy is losing to a team called Flo Tim Cheese from Chile. Interesting. Let's see. Who else is playing? Eintracht. Ooh, Eintracht Frankfurt. Musashi, my former IGL on Ascend, is playing. They just beat BXL Zoo. So what's going on now? We're just playing. Wait, it's so weird. Wait, what are these groups? This team is. What is this? They're just playing a BO3 of 2 teams. These guys are playing a BO1 round robin. What a weird system. Interesting. Okay, anyway, let's watch the rest of this. แต่ว่าไปพลาดกับนาออสนั่นเองนะครับซึ่งเซตที่ใช้เลยก็มีการปรับเปลี่ยนมาด้วยเหมือนกันนะครับจากไวส์เปลี่ยนไปเป็นตัวของไซเฟอร์นะครับ เรียกว่า back to basic นะครับมาด้านของไซเฟอร์ทั้ง2ทีมนะครับสวีเคครับ Yeah, I mean, I legitimately think Fancy is like a pretty solid team. They've got some whack ideas, but they got good players. 1เลยเยสไซแคนตัดสวีเคไปได้ตัว2ปั๊บปีกับคริสตัลไปคนละ1ครับ โอ้โหที่ไซแคร์ยังไม่ทำอะไรเลยครับเลือดเหลือ9แล้วครับโอ้โหแล้วไปเลยครับเตรียมโยกกลับไปรวบที่บีโอ้แล้วที่บีคน Okay, Yoru, Tejo, Viper, Cypher, and Omen. ไหลมาพยายามจ่ายเบรกไปแบบนี้มาร์เก็ตออกไม่ได้ครับฟิซิโอต้องยอมปล่อย Kind of an interesting ต่อ comp. ช็อกโบฟิลิโอบอกจะตายแล้วครับตอนนี้ เป็นเรื่องอะคริสตัล
รอบก่อนหน้านี้ในแผนที่ก่อนหน้าแทบไม่ได้โชว์ครับแผนที่ Ban นี้ and จะเป็นแผน Yeoman, ที่ I เขา do จะต้อ not งโช believe ว์ are แล้ว still in ครับ the team, but เจ I ส don't แคน know. ครับเหลือแค่9เท่านั้นครับเป็นการดิชันโวน1ลูกกับ Special Delivery แล้วเจอครบเลยครับ แต่มีล็อกอ้อมสวยนะครับดันสวน Okay, โมบ้า refighting ไปเลย into ครับ CT, เก็บ Derek ปาปิไป leading the มา way, ต่อเดยอนตัดฟิซิโอ winning เหลื the อคนเดียว duel, ครับมีล็อกตัดหนึ่ง getting backstabbed, nobody watching เรียบร้อยมาห behind. นึ่งทีครับโดนรีคอนสแกนแบบนี้ครับมีล็อกโดนบีบเลยค I รับ don't think มี the ล็อก Log's ไม่ gonna ไหว win กับ this. คริส Okay. ปอดถูกเด็กกว่าครับในรอบที่2ครับ GE wins the pistol. Not bad, not bad. ตาเรามาสวยครับสำหรับ Global Esports แต่ที่ต้องระวังเลยคือราวนี้เลยครับสองทีมนี้เนี่ยชอบ All right, get some sleep, dude. Get some sleep. Try to stay พลาดพลาดใน positive. เรื่องของ small bar กันทั้งคู่เหมือนกันนะครับ Try to stay เด positive. ยอนเดยอน Thanks for the แง้ม info, มา dude. เขาสแต็ก You ever need anything? You got my phone number, bro. แล้วเยสไอแคนไหลมาบริเวณตรงกลางด้วยครับ ตอนนี้เจาะบีกัน 5 คนนะครับ ต้องดูว่า GE เนี่ยตัดสินใจถูกหรือเปล่า Okay, we're เอา trying to โดนเช็ค burst ไป the ก่อน Viper. Ooh, this could be bad. We've got 5 people here. We got a flash setup off the Viper contact with the Molly. ขวาใกล้เจอหนึ่งครับ แล้ววิ่งแล้วครับเดยอนไฮเกียร์สับมาภรรยาจ่ายเบรกมา We're ที่ getting แบบ util จ่ายมา dumped. ด้วย Derek's ต้อง alone ถ with อย a เลยครับ Guardian. แล้วเดยอนตัดไว้แล้วได้เสร็จแล้วถอยคริสตัล โอเค ตัดเนียนได้อีกครับ โอ้โหยังกลับ Somewhat ไป well ได้อี handled. กครับมาอีกหนึ่งเดยอน Autumn's เก็บ in ไป the แล้ว back มา lines. ว่าด้วยเวลาโดนบีบมาสวิตเคกดให้2 Honestly, คิวสวย well ๆ handled by เจอ GE. ครับโดนเก็บไป I thought they were gonna get 2-0 destroyed. Global Esports ครับ กว่าใจเย็น Thought they were gonna get destroyed coming through that Viper แบบ wall. นี้ของ GE จังหวะเริ่มนิ่งขึ้นครับคือยิ่งเป็นแมตช์สำคัญแบบนี้ด้วยนะครับอยู่ที่ว่าใครจะกล้าเสี่ยงกล้าเล่นมากกว่ากันครับแล้วก็ต้องยอมรับผลนั้นด้วยนะครับที่จะตามมาครับเอาโดนจ่ายมาก่อนครับเป็นฝั่งฟิซิโอแต่ว่าออทัมเดินเลิกครับ แล้วชาร์ลสเต็ปข้ามฟากไปแล้วครับเดี๋ยวค่อยๆไหลมาครับออทัมได้ยึดพื้นที่บีมาร์เก็ตครับแต่ในไซด์ไม่มี Okay, we ใคร found เลย ourselves a gap. We can just walk into market, ได้นะครับทางด้านของ GE get some very aggressive space, plant on B. ต้อง What's รอ their ดู retake การ on B รี gonna เทค look ของแฟ like? นซีเลยครับ5 ต่อ Should be 5 pretty good with the Teo, เดี๋ย but วโดนไหลมาออทัมสำคัญ they don't have a โดนแกน scan. ออทัม Yeah, Autumn ติด gets แถบไว้ really good เรียบร้อย value ครับ from ดึงจังหวะ this ได้อยู่ lurk. แล้วเดยอนโดนกระเด็นสโวโซนมาไฮเกียร์ต้อง And หลบเข้ามุม now ก่อนค the รับ retake โอ้ looks โหระยะสวนกลับไปเหมือนกัน pretty bad. Very sloppy from เวลาตัวที่ Fancy. 2มา Okay, แต่ nicely ประสาน done. งานกันสวยๆเวลาคนสุดท้ายเหลือเยอะไปหน่อยไม่ล็อกคอสทำให้ได้เคไปได้ก่อนแต่คนที่เหลือไม่เดินตามแล้วครับโอ้โห Nicely done. Good post plant. The bonus goes the way of GE. Okay, we're cooking. We're cooking. Derek ใน with the ในความเก่า outlaw. อะไม่ได้เล่นนะครับ Derek with the outlaw. เดยอนเพิ่งจอยมาด้วยนะครับพอมีการปรับเปลี่ยนไลน์อัพมาก็มีการจูนครับหลายๆทีมและนี่ครับเดยอนครับไล่เป้ามาแล้ว รู้เลยครับว่าราวนี้มีเข้าราวของแฟนซี Passive middle. มีแค่เชิญ Passive กั A มีล็อกมาเป็นบักกี้ครับเอาโดนเจอคริสตัลโดนบีบพื้นที่ Lots of utility. That should be a red flag. Go to the other side. Go to the other side. Okay, good. Good call. กลับไป We're out of here. อุ๊ยแล้วดูมุมใกล้ครับ We are out of here. มีล็อก We เป็น just บัค saw กี้ครับ 3 pieces of utility, ตรงนี้แหละครับ and we tagged the Viper. เกี่ยวได้เท่าไหร่ครับ เกี่ยวได้หนึ่งแล้ว we're เป็น getting ออ buckied. ทัมครับเทรดไวเหมือนกันได้เดินต่อเลยครับ We're getting buckied. Crystal, of course, shooting the ตัดมา clone. มันเนียพยายามจะเกี่ยวครับเจสแคนตัดเลยยอนแล้วไหลมาออทัมเก็บสาม Autumn with the จะไหลต่อ trade. ออทัม 4 bullets. ตัดทวายไลท์ไปเหลือ Bobby คนเดียว gets another one. ยากแล้วครับ Okay, พิโซโอครับ GE's cooking. GE's cooking. นี่ครับเดินต่อมาแล้วพิโซโอจะเจอกับออทัมที่บอกว่ากำลังลั่นๆอยู่ด้วยครับแต่ว่านี่ครับถึงแม้ว่าจะลั่นแต่ว่าก็คุมเรื่องของการเอาเพลย์ตัวเองได้ดีครับโผล่มานี้คริสตัลครับ Alright, 4-0. Should be an easy map. Fancy United calls the timeout. วันวิน มากขึ้นของ Global Esports ครับ ที่มาพร้อมกับความละเอียดที่มากขึ้นด้วยนะครับสตาร์ทที่ A ครับเตยอนมีล็อกรอบนี้แวนดอลจะตัดไกลครับ อุ้ ท ย วีเคสะบัดตัดนี้ล็อกเลยแล้วเนี่ย Brute force his elbow. ให้เพื่อน Okay, the counter spam from Nia. เนี่ยตั้งท่าโดนดักโอเวอร์ปิดยังออกไม่ได้นะครับ ไม่เล่นต่อแล้วครับ Darion คู is ดาคอเวอร์ไปมี in, โอกาสโด taking นเหมือนกันครับ space. แต่ว่านี่ครับ Global Plant Esports ไม่ goes เสี่ยง in. แล้วครับ 4v4 แค่ position ได้พอ retake. ครับแล้ว Bobby Bruin pulls Thunder out the ยัง breach ult. Are they gonna แล้ว fight? จ่าย They ทัน are. ทีแล้วคล้ายใกล้ Oh เบรก my ไว้ god, ก่ the อน breach ult doesn't hit this guy. That is very unlucky. จ่าย It just starts slightly on the other side. That is tough. ทันทีแล้วคล้ายใกล้มาเบรกไว้ก่อนปาปิ Trade's pretty ไม่ good. ได้จ่ายจากไกลๆแต่คนไกลๆก็ยังมีอยู่อีกหนึ่งคือทวายไลท์จะซาวิน The เค trades แต่ are ทวายไลท์ good. ไม่ได้ครับแบบนี้บังคับเยสไอแคนอาจจะต้องเซฟหรือ Okay. Should be a 5-0. เดี๋ยว Tech pause.
Fancy installing their hacks. แอนยัง Installing their hacks. Game updating. ปกติจริง เคลียร์มาครับเปิดมาตำแหน่งก่อนครับดิยอนแต่ว่าก็ Ooh, we got the trap. We got the Omen paranoia trap. ไม่ได้รีบร้อนจะดันออกไปตัดขนาดนั้นครับ Supposed to be off the cam in the back, it looks like. ตอนชิดใกล้มาถ้าดิยอนได้เปิดก่อนอาจจะ follow ไม่ทันครับต้องรอจังหวะแล้วแบบนี้มาเขาเอาแน่ Ooh, there's the trap. It's good. Nice slide through by Derek. Come on, Derek. You gotta get that last one. เอาแน่สไลด์ Great response. Gets one. เลยครับสั่งไป Oh, เซ Twilight. เป้ามาแต่ว่าทวายไลท์กับเยสไอแคนยังสามารถตัดไปได้2คนแลกกันไปเหมือนแต่ว่าทวายไลท์ Nice โล try จะจัดแล้วครับ โอ้ถ้าแบบนี้แฟนซีจะดูคุ้มกว่านะครับต่อให้ปืนเสียเปรียบแต่ว่าตัดไปได้จำนวนเท่ากันทำไมได้โลอยู่ครับ GE ยังติดพันอยู่หน้า B เมนนะครับดูครับออทัมได้นูรอเตฟครับเล่นเอาชัวร์เลยครับถ้าแบบนี้ I know exactly จ่ายเลยครับ where you are. ระบุตำแหน่งชัดเจน A โล่งครับอยู่หน้า B กัน2คนแต่ตัดสินใจจะแทงทะลุเลยครับ GE เดินใส่เลยออทัมพยายามจะเกี่ยวอยู่รู้ว่าแบ็กไซด์มี1คนครับเดินคู่กันมาเรียกัน3ครับสวีเคได้ทวารไลท์ไปก่อนออทัมเป็นสวีเค Okay, we're still gonna win though. เนี่ย We're still gonna win. My ult's ready. 1 กับ 2ครับเนี่ย We're still gonna win, right? เนี่ยวนหาอยู่แล้ว We วน give up เข้า a แบ็คไซ gun. ด์หลังแตกเป็น Oh, ออ we ทัม almost ปิ whiffed. ด Okay. นะ 6-0. 6-0. GE is rolling. ใช่ครับ She 6-0 is แล้วนี่ก็ rolling เกม right อยู่กับวิสปอร์ตอย่างแน่นอนเลยครับ เรานี้ต้องได้เท่านั้นครับแฟนซีเราบังคับเลย Absolutely rolling. ขวาใกล้ตัวแกนซ้ายจะปาดมา ยังปิดไม่ได้แต่ว่าเดยอนไฮเกียร์หลบได้ครับ Okay. แล้วจ่ายทุกสกิล Damn, ได้ triggers หม the ดแล้ว trap, ทันที does ครับ some damage, gets out with his life. กลับมา Quick มีแทน pivot สอง into a B ชาโด split through วาร์ปมาใน market. ซ้าย B ปัดเข้ามา Great. What the hell is that? Great paranoia by Twilight, but that shot is วาร์ปมาในซ้าย ridiculous. B ปัดเข้ามาทำไมได้ตัด What? ดูครับเขาวิ่งอ้อมกลับมา B แทนฟรอมเดอะชาโด He's stunned? ในซ้าย B One taps him through the wall while stunned. Okay, nice trade. แล้วบีบพื้นที่ใน B ครับ The Physio gets the other entry. Looks like Poppy teleported ไปให้ครับ down B. and was spotted ไล่ teleporting. แล้วครับ แล้วเอาแล้ว2สุดท้ายสไปดรอปเหมือนจะเห็นครับเมื่อกี้ลากมาเอาไปโดนเฟกเอาพอดีครับพี่โซเก็บคริสตัลไปได้ฝักตัวในไซส์ Pretty good round by Fancy. Ridiculous shot on Darion. Unlucky. นับ1สำเร็จครับแฟนซีตายกันต่อครับเดยอนนาเองบ้างฟาสเตนเล่นไวไปเลย It's a fast elbow take. แต่ว่าเนียเดมสตริปมา Instant Yoru ult is very ออทัม interesting. ตัด1แต่ว่าเขตเอาตัวรอดไปด้วยม้วนกลับมาแล้วเป็นเนียไปตัดเดยอนมาได้ภรรยาจะพยายาม Okay, บีบ Nia พื้นที่ just แต่ว่ายังเทรดไม่ได้ alphas Derek โอ้โห in แล้ว elbow. ไล่เลยด้วยโรลิงทันเดอร์มาเกดอนจ่ายต่อ Poppy บีบ charging จัดให้กับ forward. ไแล้วแบบนี้ Okay, ไล่ gets the ลากเข้าไปได้ trade. แต่ด้านหลังยังมี yes I can But the เลย push ครับ behind แบบ is นี้ crazy กด from ไป Yes I 2 Can. ล่วงเลยทั้งซาวิเคนและคริสตัล Tail ult and ปา elbow ปิ is จังหวะ super 3-1 strong. ไม่ง่ายแล้วครับ ต้องชมเลยครับ Yes I Can ครับเลื้อยหลังมาสวยเลยครับ ตัด 2 เกมเปลี่ยนเลย Bro, you guys need to stop harassing ไป Derek. ดรอปด้วยครับ Be ปา nice ปิ to the guy. จะออกไปปาดก็ต้องรอส Be โมก nice ก่อน to เลย the ครับ guy. ดาร์คโอเวอร์ปิดเอลิงก์ไปปาเป I have the แล้ว spike. เขาไม่คอนเทสเข้ามาเลยนะครับ รอจังหวะแพลนแล้วค่อย เอ๊ะ เทคด้วยจำนวนตัวผู้เล่น Come on, ครับ Clutch วิ่ Master. งผ่านซีแต่ว่าก็ Gets on the ทางนะครับ site. ตอนนี้ก็แฟนซี Looks มา for แล้ว contact. ไล่มาแล้ว Fancy ครับ plays อยู่ very ที่ปาปิแล้ว patiently. ครับดาร์คโอเวอร์ปิดตัวเองแต่ว่าสเตลโดรนนำให้ก่อนเลยนะครับ Yes I Can โดนไม่เจอครับโดนไม่เจอ Dodges. ปาปิขวาเจอ2ขวานัดหนึ่ง Ooh, ปาปิ Poppy, ไม่ไหว okay. ครับ Yes I Can แล้วก็ A little bit too much for the Clutch Master. เคลียร์แล้ว ผมว่า All right, Yes I G Can calls a timeout. Platoon popping off again. Very animated in the coaching booth. Reminds me a little bit of myself at times. แต่รอบนี้ตัดสินเหมือนกันนะ เพราะว่าถ้าแฟนซีเนี่ยถึงแม้ว่าจะเอาชนะต่อเนื่องมา You don't know what to say after a tough loss? You know what to say, Derek. You did. Get down on your knees and beg for forgiveness. Beg everybody for forgiveness for losing. ได้แต่ก็อาจจะมีผลเรื่องของการเงินในบางคนเหมือนกันนะครับ Apologize เราเองแค่จะมีปัญ profusely. หาในราวถัดไปครับถ้าพลาดท่าในรอบ Offer them all of the money in your bank account as penance for daring to lose a game of Valorant in an off-season tournament. How dare you? รอบนี้
How dare you? Global Esports เหมือนกันครับนี่ แล้ว ครับ ฟิซิโอรับศึกหนักต้องโฮบีคนเดียวอีกแล้วครับ ตัวอย่างไวเปอร์เองไม่ได้เป็นกึ่งเซนเนลที่มีตัวของเบรกเยอะนะครับดูเป็นตัวของเซ็กไฟจ่ายมาเพื่อสกีมพัซซันคาวมาพยายามตั้งรอก่อน Okay, we're into แต่นี่เลย B. ครับรอจ่ายของเบรกเสร็จ GE ก็ค่อยไหลเข้าไปครับจังหวะ Take back site. โอ้จังหวะมันยังไม่ลิงก์กันเท่าไหร่นะครับ Derek getting stunned by teammates. Flashed by teammates. The spike หลาย down. คนเลยจะโดนจ่ายมาฟิโซ Ooh, เก็บออ we're ทัมไปได้ fighting ก่ too อน aggressively. Autumn peeks มาแบบนี้ครับ alone. ซาเวเดเคกับยัสไซแคร์ Gives up the early โจ pick. ไม่ได้แต่ว่าก็ยัสไซแค Gonna ร์ be เท hard to ไป hold the backside now. มา Derek ยั and สไซแคร์ Poppy ต่อ trying to เนื่อง fight ออกมา for เจอ it. สองเป้าไม่ไหวครับ Doing a เจอ pretty กับ good พี่ต้น job. ด้านหลังเดินต่อเนีย But Nia's 2 in ต่อ from 2 the มา backside. ไทยวันออนวันซิจูเอชั่นเนียสะบัดมาเป็นเนียที่ทำได้เก็บปาปีไปครับยังเบรกจังหวะเกม Global Esports ไว้ได้อยู่ครับ 2เนี่ยเอาให้อีกแล้วครับต่อที่ อันนั้นนะแต่ที่แน่นอนว่าปัญหาเรื่องเครดิตจะตามมาครับถึงแม้ว่าจะเปิดเรื่องของวินสติกไว้ได้ต่อเนื่องนะครับ Okay, นี่ครับแยก the rounds are getting real scrappy now. D probably pushing a bit too much for backside control, honestly. Seems like Fancy's kind of giving them the plant. หมุนซ้ายไปจะเจอนะครับทอยไลท์ Fancy likes to play retake with the Tejo. พอ I've ลายจ่ายมา noticed. พยายามเบรกทันทีครับเดยอนพยายามรีเลโบพยายามหาโอ้ได้ They're happy to punish over aggression, and then they really believe in their Tejo retakes, I think. เบรกเดยอนออทำได้2เหมือนกัน Ooh, Derek gets no value from the lightning fingers. มาเอาไปทางโดนออทัมไปทางจ่ายจากเนียแบบนี้เขาขามนี่เรียบร้อยครับออทัมโดนเก็บไปได้ Poppy bails on Autumn, gets to the site. Can Crystal and Poppy clutch? 2v3. ต้องการจะเดินไม่ได้เดินแล้วครับ Yoru ult available. Cypher ult used for info. Poppy's going to go for the jump peek with the teleport. ยังไม่ Are they แตะ going to tap and fight? Crystal repositions to B main. ยังระแวงอยู่ครับปาเป้ Poppy abandoned on site. He's going to go for the plant. แพลน for B main นะครับแต่ไม่ใช่ตัวเอาชัวร์เลยครับเนี่ยฮะเนี่ยเจอครับ Poppy should be ตำ cooked. แหน่งชัดเจนแบบนี้ครับเนี่ยปาปีก็ต้องระแวงเลยครับแสงมันขึ้น the spam is ข้างๆ close. จอมาเลยแบบนี้ He knows. Okay. มา Crystal needs to support. Doesn't have dart. สำหรับปาเป้ No dart available. หมุนมาปาเป้ปาเป้ไม่ไหวกันเนี่ย Poppy takes a 1v2 in backside. Crystal now has recon. 1 ต่อ 3ตัว Doesn't believe that they're ได้ sticking แค่ in ตัว a เดียวครับเนี่ย 3v1. แคนปิดวิน I guess. 4 ต่อ 6 ครับแฟนซี Fancy wins the round 4 in a row. Okay. The comeback is on. โถมเลยครับโถม B ครับแล้วฟิลิโอบอกต้องรับศึกหนักนิดนึงเดยอนมีหน่วงจังหวะอยู่นะครับตอนนี้ปัญหาคือหลายๆครั้งเนี่ยแตะสไปได้แต่ว่าการรีเทคไม่ได้นะครับ Global Esports นี่ครับดึงช้าเหมือนกันครับขอจังหวะเดินเข้าออทัมครับฟาสเลนจ่ายมาดิออนวิ่งทะลุมาไม่สนแล้วทะลุออกมาจะหายเป้าไปหน่อยครับออทัมยิงไม่ขาด Autumn probably going way too early in middle, honestly. ขอจังหวะเดินเข้าออทัม Like, we're not even on B site, and he's already lurking through middle. ฟาส This เลน is จ่ายมาดิออนวิ่งทะลุ probably มาไม่สน way, แล้ว way, ทะลุอ way อกมา too จะหาย early. เป้าไปหน่อยครับออทัมยิงไม่ขาดครับติดเทวายมาเคลียร์ได้ก่อนแต่ว่าจังหวะนี้ก็รอจ่ายฟิซิโอ Okay, Poppy using Paranoia, not really getting much out of it. The drone comes through. Darion gets out. Poppy swings alone, gets annihilated. Coordination from GE looks a little bit off right now in these post plants. Seems like some people are swinging while others are falling back. The comms have got to be a little chaotic. จะหก มันแน่นอนไซส์หนึ่งนะครับแล้วตัดสินใจดัน B เมนสวนมาเลยนะครับรอบนี้ครับแฟนซีเล่นมุมเสี่ยงพอสมควรครับฟิซิโอ Yeah, I would imagine the comms are probably total shit right now. ได้แค่ขวานะครับปกติเอา New ซ้าย players, ดี new โอ้ calling, โหแบบนี้ nobody on the same หัน page. ไป A ทันทีครับทางด้านของ Global Definitely looks like it. รู้ครับว่า 3 คนอยู่นี่ครับแปลว่าต้องมี1ไซส์แต่จะต้องโดนโถมนั่นก็คือไซส์ A นะครับ Definitely looks ว่า like it. จะเช็คเนียไหมครับเดินมาเนียไม่พลาดครับเก็บไปก่อนที่ A นะครับหรือว่าจะ Okay, เช็ค we're going เนียไหม fast A. We have no utility for this. Why do we have no utility for เห็น this? พอดีครับ We're faking B with the drone and the โอ้ dart. โหแบบนี้รู้ทันเลยครับหันไป A ทันทีครับทางด้านของ Global Esports รู้ครับว่า 3 คนอยู่นี่ครับแปลว่าต้องมี1ไซส์แต่จะต้องโดนโถมนั่นก็คือไซส์ A นะครับหรือว่าจะเช็คเนียไหมครับเดินมาเนียไม่พลาด Probably should be stunning เก็บ that, แค่ to be ออกนี่ honest. เลยครับเพราะปันป่วนของโย Either the breach or the neon should be stunning that, like 100% of the time, I think. ได้แล้วถ Or อย at least ครับ sliding ไป the corner. เซตกันใหม่ครับ
GE ต้องฝืนเข้าอะไรครับแบบนี้ครับต่อให้ It's like the เสีย one ได้ย้อน spot ไป that you can maybe lose the round from. เราได้วางครับรอบนี้ฟูลรีเทคของแฟนซีครับ5 ต่อ 4อามาเกดอนพร้อมกับที่ใส่แก The น spacing wasn't great, but you guys Now- definitely need to be using Ma util for lại that corner. คุณผู้ชม ยังดึงอยู่นะครับ แล้วเปิดมาโรลลิ่ง Okay, we're going for the fight. We're going for the classic fight into A short. Literally, this might be my least favorite play in all of Valorant. Just the automatic refight into A short. I think this play is absolute trash, and I see every team run this, and it almost never works โรลลิ่ง well. ฮันเดอร์ก่อนเลยพร้อมกับอามาเกดอนคริสตัลตัดทวายไลท์ไปไหลมาต่อเยนแคนเทนคริสตัลขึ้นไปเหมือนกันปาปิดเลยพีโอแล้วแต่เยนเคมาแต่มีรอบกับเยนแคนเอาไปคนละ1ครับ Yeah, I legitimately think this. I would be so curious to see the success rate of this play because it must be incredibly fucking low. Like, this play is so bad, and every team does this, and they always get destroyed by this. I'm just going to teach everybody something real quick. Where you want to play aggro on A when you have site control is CT. You do not want to play aggro into short. This area is so shit to fight into. This area wins you the round. เหลือสวิตช์เคครับ Every team focuses on short, and it's always a mistake. แล้ว I'm เจ้า telling บ you อล right เป็น now, นี่เลยครับเยสแคน never do เร็วกว่า this. สวิตช์เคครับ Never พวก ever เข้า do กับสลับ this. ฝั่งชายคนนี้มาอีกแล้วครับ เท่ากับว่า กลับมารับช่วง All right, from 6-0 to 6-6. It's a little bit of a tough start, รูปเสีย or a tough finish to the first half, rather. Fancy with a wild wall on pistol. Okay, what are we going to see here? This is a very interesting wall. ต้องดูว่าจะไปต่อเลยไหมครับเดยอนไฮเกียร์ดันกลางมาตัดเป็นฟิฟิโอตัดได้แต่ออทัมได้2ครับ อ๋อทำเปิดมาดูดีกว่าครับแล้วก็2คิวครับรอดูว่าแฟนซีจะแก้ยังไงครับซึ่ง Very ไปเสีย interesting ดูเอล wall. ไปแล้วครับ1คนครับคือฝั่งของเนียแล้วก็มี I guess just to create mid pressure. เท่ากับว่า sort of. เกมบุกจะ I don't even know if this really does anything. I guess you could flash through. I guess it just denies a lot of info. Like, it denies all mid info, but you don't really get... I guess the best spot you could be is deposit somebody here. Maybe get to here and then pop through and go B or ได้ something. ยากขึ้นเลยครับเสียดูได้เพียง1 เดียว Very เข้าไป strange ด้วย wall from Fancy United. ฟิฟิโอครับเดินกลางเลยครับคอร์ดยาร์ดแต่โดนประกบ2ตัวนะครับฟิฟิโอขวาใกล้มา How is Breach done so bad? I mean, ไม่ไหวกับ there's a reason that Breach is the lowest win rate agent in the game and has been for 2.5, 3 years. Because he's not a good agent. His abilities are not good. They feel good, but they're not good. He's okay on this map, I will say. This is like one of the only maps where Breach is pretty good is because of the A and the B fights. But he is genuinely not a very good agent. And the fact that so many teams love playing this agent makes me very sad. แฟนที่ส่งบีไซด์แล้วนี่ครับ Global Esports เรียกรวมคนทันทีครับ ตัวผู้เล่นได้เปรียบนะครับ4 ต่อ 2ครับ The next round they did exactly what I said with the Viper Wall. ช็อปไล่ไกลมา Wow. โดนเจอครับทวายไลท์ตัด1 Professional coach reads the game correctly. What a surprise. ถ้าชนะครับ คือความจะรอบเมนไป คอมเมนต์เลยฮะตอนนี้ครับเพราะว่าคู่นี้ก็แลกกันมาต่อหมัดสู้สุดใจแล้วครับเดี๋ยวยอนครับออกมากระสิบด้านฝั่งของหน้าบีเมนก่อนครับ Okay. แคนครับ G wins the pistol. They get Darion on the outlaw posted on B. Fancy's gonna walk up middle. คลาสสิกนะครับเดยอนนัดเดียวไม่พลาดครับสไปร์ตกด้วย How would I go about buffing โซน Breach? ของแฟนซีอยู่ครับเอาโดรนเจอไหมฮะไม่ถึงครับ Honestly, I don't know. เราเก็บไปได้ครับแฟนซียังระมัดระวังตัวของเดยอน I don't think I ที่ want to อยู่ buff นะครับ Breach. I think Breach should be a very niche agent that's only good on a couple of maps. Global Esports เองอาจจะต้องตั้งรับดีๆเลยครับเพราะว่ามาเยอะมากครับคนที่อาจจะต้อง Okay, รับ here ตาม we คือ Crystal go. ครับ They walk up. They're gonna pop. เขาสกรีนลงครับ They don't pop. They just contact. คริสตัลสแปมได้2ครับ Okay. รู้ต่อตัว Very ซ้าย weird. คริสตัลเก็บ3มาคริสตัล They go for a contact play when they could pop flash through with the Yoru, but they just walk into a crossfire. Great stuff. พ
ลาดไม่ได้นะครับราวนี้ของแฟนซีครับถ้าอยากจะไล่ตามกลับมาครับนี่ครับแล้วเลือกตัดสินใจคอนโทรลกลางทั้งคู่นะครับดูครับแล้วก็ปิดมิด Clean ไปก่อน route. แล้ว Ooh, สาว Zavi, AK จะร่วง careful. เองครับ Spamming with the Vandal through a แต่แปม smoke. วัดก็เจ็บหนักพอสมควร Always แล้วเหมือน dangerous. กับมองเป็นฝั่งของ Spike has been left in Narnia. เกตครับแต่ดูตามมินิแมปครับ Fancy 5-person mid control with the Viper wall. ตัวสไปร์เนี่ยดรอปอยู่ What นู่น are เลย they ครับ cooking ฝั่ง here, ไอ้เซอร์ guys? สปอนครับ What are they ถ้า cooking เกิ here? ดว่าอุ้ยสปอร์ตดันไปถูกทางแล้วไม่ได้สไปร์เนี่ยอาจจะเป็นเรื่องครับ Please change games after ใคร 9-6. เก็บสไปร์มานะครับแล้ว Oh, we're gonna watch the whole มี game, ล็อบบี้ guys. ไปแล้วนะครับ We're gonna watch the whole แบบนี้ game. ตรงกลางเจอก่อนเลยเดยอนตัดไว้แล้วไปมีล็อกเทรดได้ออทัมเทมีล็อกคืนไว้ Very เหมือนกัน aggressive push out of B. Finds value. Backstabs 2. Derek goes down, but the bonus is looking good. ฟิซิโอได้ก่อนครับเก็บชีวิตเคไป Finds the lurk timing. แต่ตัวสไปร์อยู่ด้านหลังอยู่ครับต้องดัน But the spike has been left all the way over here at เข้า A. ที่ B แล้วครับ Very weird round from Fancy. ด้านล่างมีทรัมปาอยู่ครับฟิซิโอเดินไม่ได้ครับจะม้วนกลับแต่ปาปีในหลังฟรีแบบนี้ตัดฟิซิโอไปเท่ากับ Very ว่า weird round from เนียกับ Fancy. เย Crystal ไอแคนจะ kind of on an เข้า island เอ here, ครับ but he's got a คริ Spectre สตัล and สำคัญครับในการเบรก full ของ armor. วันนี้ He should be able to get one here for sure. จะเบรกได้ไหมครับเนี่ย2-1ด้วยแล้วแบบนี้เขาน่าจะเช็คแล้ว Ooh, พลาดครับเรียบร้อยครับ Crystal นี่คริสตัลไปได้แบบนี้2 เท่าครับ Crystal gets ลา 0. มีครับแบบนี้ Jinxing the เกม VOD 2-2นะครับเพื่อนเลยแต่เรื่องปืนเนี่ยแฟนซีดีกว่านะครับ Okay, ใช่ครับอืม they walk short. ต่อทันทีครับอ๋อถ้ำต้องครอสให้เพื่อนดีๆแล้ว Smoke off the Teo. Teo does have stun, drone, and a missile. It's going to be very, very hard to win the post plant. ซึ่งเนี่ยเองก็ต้อง Good smoke from Poppy. สโมลูกแรกมาแล้วครับ Instant missile in response. Poppy takes a little bit of damage. Gets ยาก off เหลือ though. เกินครับโอ้แล้วเขา Drone scans ครับ 2. กู้สุดออกมาต้องคำไปชิดูริจ่ายมาแล้วโดนด้วย Very แล้ว nice stun. กู้สุด Poppy ไปเลย just sticking. กู้สุด Okay. ไปเลยครับ9-8มาแบบนี้สวยๆปาปีปิดงานแล้วออท่า Very เอา nice. แคนไปเหมือนกันโอ้โหเรียบร้อยไม่ได้เซฟ Feel ปืน like- สักกระบอก feel แล้ว like เสีย Fancy วิน should ไป win ด้วย that ครับ round แฟนซี like 90% of the time at that ไม่ position. คาดคิดเหมือนกันครับโอ้ปาปีจะเอาสุดเลยครับ So nice ยอน stick. ที่แบบ Good play by กู้ Autumn หล as อด well. หลายรอบ All right. กู้จริงไปเลย 9-6. Fancy on นี่ครับ Sheriffs. มาแล้วครับเดยอนครับ GE เป็น in control. รออีกครั้งหนึงครับรู้อยู่แล้วครับว่าแฟนซีเองไม่ได้มีส่วนของการซื้อฟูลชิลมาหรือว่าเกราะเต็มนะครับเป็นไลท์ชิลซะส่วนใหญ่ครับจ่ายของมาไล่แล้วมาจะเห็นฟิซิโอครับปาปิ นี่มีล็อกครับเอาเลยครับแฟนซีเสียคูบายมานี่ก็เล่นลำบากขึ้นเยอะนะครับ Okay, they're splitting B. G has 0 control of the แถมก็จะเล่ site. นยากหน่อยครับออทัม Playing for full retake on ก B. ระชับพื้นที่มาจาก B Market กับไหลมาแล้วออทัม We use the cam early. แจ้งเพื่อนเลยครับ We don't have any info on site. We have no position. เดยอนคำ yes I Derek can trying to hold space with the outlaw. ไปเนี่ยฮันเตอร์ฟิวรี่ Gets Light insta team dinked. attack. Crystal uses ลา the ก ult. มาแหมมันเฉียว Does ไป not นะ hit anybody. No plant cancel. Probably a little bit late on the แล้ว ult. ไปครับแต่ถอยหรือว่าจ่ายมา Can't แต่ว่า help เดยอนต้อง explode ทะลุ into the มาเท่า site. นั้น Derek gets แล้วมุม sent นี้ in. เปิดด้านหลังเฉยเลยยังจะแค่ Nobody เก็บเดยอนไม่ได้ scales. ฟิสตอลเก็บมีล็อกไปกันแล้วอีกทางเป็นถอยไหลวานได้วางเป้ารอปาปีมา The แล้วยังจะแค่ scaling ตัด is ไป rough. 3แล้วออกมาขวานี้ We have a dart and a จ่ายมาแต่ว่า drone. เดยอนต้องทะลุมาเท่านั้น We have แล้ว a dart มุม and นี้ a เปิด drone. ด้านหลังเฉยเลยยังจะแคนเก็บเดยอนไม่ได้คริสตัลเก็บมีล็อกไปกันแล้วอีกทางเป็นถอยไหลวานได้วางเป้ารอปาปีมาแล้วยังจะแคนตัดไป3แล้วออกมาขวานี้จะเลือกสถานคริสตัล Ooh, we go a little bit early. No dart used. No drone used. That's a tough one to lose. But money's still okay. Full buy for GE. นี่ครับ Art. Ults are probably about ไปหน้า equal. A เนี่ยขอลายจ่ายมาให้เกียร์ตับแหวกมาเดยอนโดนตั้มกัน What the hell is this round? Okay, we've got 2 people elbow. ในหน้า A เนี่ย Fancy. ขอลายจ่ายมาให้เกียร์ตับแหวกมาเดยอนไฟหน้า A เนี่ย Okay, Derek goes for the fight. Gets stunned by Tejo. Nice counter util from ขอ Yes ลาย I จ่ายมา Can. ให้เกียร์ตับแหวกมาเดยอนโดนตั้มกันสวิตเกตได้แค่1ฟิลิโอเทสสวิตเกต Zavi gets traded. ช็ Crystal อกโบลูกแรกลูก2เบรกมากันสโวไล่ Shock ออกไม่ได้ darts out. ต้องปาด Tries to fight for space. He's surrounded. They're gonna pinch him an elbow. He's got to hold space. Poppy uses paranoia to try and slow down the push. Crystal gets 1. Poppy teleports over the top. Crystal has an opportunity to maybe save this round. แจ้งเพื่อนมาแล้วครับแบบนี้ครับฟิโอจะยิงกดดันอยู่คริสตัลต้องปาดช่วยนะครับ What's the timing like here? They know this Viper's here. They know 2 are on ฟิ site. โอโห
ได้นานพอสมควรครับ3-3ตัวผู้เล่นเท่า Okay, Crystal now kind of smoked off from the team. Good kill from Poppy. Ooh. Damn. 4 kills from Viper. จากฟิซิโอ ที่ประสบเหตุนะครับกลับมาแล้วสุดท้ายจบที่ฟิซิโอชายคนนี้ครับ Big round from Fizio. ดีคนเดิมครับยังคงเป็นที่พึ่งของทีมนะครับฟิซิโอ All right, B absolutely abandoned. Poppy late to get over to B site. No Cypher utility on B either. Just completely giving up B site. โถมเลยครับแบบนี้การ์ดเงินไม่ดีด้วยครับ GE Early A control. We're starting to flood towards B. We give them B site for free. Flashing back site. Okay, we're letting them set up into post plant with a Teo comp. Not sure how I feel about that. Teo Viper comp. We're giving them the site for free. Not a big fan of that decision from GE. Not gonna lie. Now you have to come back through a Viper orb from your best retake position, and they have Teo missiles and Teo ult. This round is effectively over. I would say essentially 0% chance GE can win this round. ไหลมาต่อคริสตัลได้ยังสแกนแล้วเนียตัดเดอร์ยอนกลับมาทวายไลท์ได้คริสตัลไปออทัมตัดฟิโดแล้วตัวสุดท้ายออทัมยังได้ทวายไลท์อยู่1-2เป็นเนียปิดงานครับ Impossible round to win. All right. เล่นต่อพอเป็น We call a timeout. What's the adjustment? Hopefully the adjustment is I'm gonna probably eat the other. Okay. Hopefully the timeout was don't play retake anymore. ฮาวติเมทนะครับฟันซีแล้วเนียมาแล้วครับใส่ก่อนเลยครับเดนโซดริฟครับเคลียร์เอลโบขาด Global Esports เองก็ต้องถอยอะไรครับ Okay, we're playing retake A. Obviously a little bit hard to not play retake when the Euro's coming in like this. ปล่อยรีเทคครับมาครับ But this is gonna be tough. We cannot retake normally. เจอ2แล้วแบบนี้แทรปหลุดครับออทัมต้องเปลี่ยนโพซิชันในการแพลนครับทวายไลท์แล้วเอามาเกดอนจ่ายไล่เลยครับเป็นฝั่ง The early Teo ult to take space CT. จ่ายโซนเอาพื้นที่ก่อนนะครับแฟนซี Are they gonna take extra space here? แล้วไวโอพิทกลางต่อเอาชัวร์ครับ Crystal again, bro. Crystal's Sova ults are making me want to freak out. I cannot stand how he's using these ults. Holy fuck. I've been watching this all stage 1 in our VODs and now in SOOP. These ults. มาคริสตัลลากมา Ults are making me mad. หน่อยครับเนียตัดออทัมมาได้แค่เจ็บแต่ยังไม่ถึงตายครับปาปิจะมุดเล่นในไวโอพิทต่อครับ โอ้โหพยายามจะเล่นต่อเนียเก็บพิสโต้ไม่ได้ทะลุมาเนียกดไป3แล้วครับบุมีทางหนึ่งปาปีวางเป้าก่อนแต่มาเยอะเกินไปไม่ไหวนะครับยังจะแคนกับปาปีไม่ได้เอาเลยครับจังหวะ Turns out playing retake against Viper comp เริ่มเทป not successful. เสียเปรียบกว่าครับ10 เท่าอีกครั้งหนึ่งครับแต่ในรอบนี้ครับอย่างที่เห็นครับพวกเขามีปืนที่เสียเปรียบกว่าครับ เอาเลยครับเนี่ยครับเล่นดึงช้าคอนโทรลตรงกลางบ้างนะครับแฟนซีครับกลับกันเนี่ย GE พยายามที่จะดันมาตัดเหมือนกันนะครับน้าเอแต่แฟนซีไม่เล่นด้วยเลยครับดูครับช็อกโบนำไปก่อนพิโจยังไม่โดนนะครับเดยอนชิดมาแล้วหน้าเอล็อบบี้แต่สไปค์อยู่ที่บ้านอยู่เลยครับ ใช่ครับอาจจะดึงช้าจะจัดเลยนะครับแฟนซีช่วงท้ายที่ได้วินต่อเนื่องมาคือหาตีหาสู้ไปเรื่อยแล้วตัดตัวผู้เล่นของ Global Esports ไปนะครับซึ่งในรอบนี้อาจจะต้องระมัดระวังหน่อยนะครับเพราะว่า Global Esports เองเริ่มดันยึดพื้นที่มาแล้วด้วยครับ Okay, the aggro with the stingers makes sense. They're in front of the Viper orb. They're in a pretty good spot. Okay, the push. เขาได้มาจีแต่ว่าโอ้โหล่วงเร็วจัดฟิซิโอครับ I mean, honestly, I don't like this. Looks really bad, but I feel like GE played this pretty well. They've got backside control trips for B. They have camera for mid to counter this wall. This all makes a lot of sense. Poppy's spotting market. They have no gaps towards B. They get in front of the Viper orb. They wait for over 45 seconds. Surely Fancy is just walking around the middle, right? Or contacting B. Like, are they really just holding outside of A for almost a minute? That's crazy. That is crazy that there's just 4 people standing outside of A for over a minute. โอ้โหล่วงเร็วจัดฟิซิโอครับโอ้เสียทั้งคู่ด้วยความเร็วเลยครับ โฟกัสดีนะครับฟิซิโอครับเบรกไวแบบนี้แล้วเดยอนเสียเมย์ไปด้วยครับม้วนกลับมา
40 วินาทีค He รับ told you to push. That's tough. 5 ต่อ 3 I mean, to be fair, it is nuts for them to literally just be standing there for almost a minute with 4 people, but เล่น Exactly where นู you รอ are. เต it is what it ไหล is. มาเจอรู้เลยครับ Okay, ว่า now, yep. ดีไม่มีคน Now we แล้ว gotta นะ scramble. Gotta try and find the right stack. Fancy. ครับ They read. เข้าพื้นที่ They go ไซ B. ก่อนเลยครับเข้ามาแล้วแบบนี้น่าจะต้องรอจังหวะรีเทคของวิสปอร์ตครับแต่ว่าปืนเสียเปรียบครับอย่างที่คุยกันไว้ครับน่าจะรีเทคยากเหมือนกันครับ 5 ต่อ 3 ครับตักมาเนี่ยตัดสปีดเคไปได้ หลายกระบอกเหลือเกินครับเวลา Going out. โค้งซ้ายนี้ผ่านยากหน่อยครับแต่ว่าปิดมาพยาเตือนชัดเจนครับเยสแคนต่างท่ามสุดท้ายพิโอปิดงาน ขึ้นตัว ภาพนี้พวกเขาคุ้นชินแล้วเลยครับ All right. พิโอ Last big gun round for แก GE. ไป2 คนแต่ว่าเตยยอนหัวแตกก่อนเลยครับดูครับ Kind of fighting for B main. ช็อกโบครับเป็นแค่เฟกเอาท์นะครับ Putting the ที่หลอกไปครับ cipher on เป็น A. กลับครับ Trying to anchor on A. Kill trips. Probably not going to work that well because the kill trips are kind of shit now. การจ่ายของเริ่มพยายามยึดพื้นที่ออกไปเรื่อยๆครับเคลียร์ใกล้เคลียร์อะไรไปแล้วก็มีเซฟที่บริเวณฝั่งของมิดครับหรือว่าจะเดินยังไง Okay, B main control has been lost for GE. They're double stack holding. ครับ สองมิดไทยเองก็เช่นเดียวกัน Crystal going to go re-clear now. ฝั่งบีไซด์แล้วเอาโดนจ่ายมา Instantly broken by the cipher, เจอ but ตำแหน่งไปครับแต่ that ว่าด้วย should เวลา tell ก็ something. Okay, Fancy's going to come back into the area. ซึ่งกลายว่า Ooh, kinda like this call by them. Viper's gonna go take space A. He's not getting any reaction, so เพื่อจะหลอกครับ Gonna เซฟ keep เปอร์เป็นตัวแยก going. เล่นแต่นี่ครับเตยอนเหมือนจะไม่เชื่อขนาดนั้นครับ Yeah, he knows. พื้นที่มาคริสตัลเปลี่ยนมุมเล็กน้อยเนี่ย this is a weird spot. เซตอัพต้องไหลเข้าทำที่ B เลยครับแบบนี้ครับรีคอน Okay, เบรก Derek has no stun, 59 HP. 30 นาทีครับแล้ว from the shadow มาทวายไลท์ They're ที่พื้นที่ teleporting แล้ววาง A เลย เอ้า And just sticking the plant without clearing the site. Holy shit, what a crazy play by them. พอไหมครับแต่เขาวางเป้าอยู่ I don't necessarily mind it though. Like they're in a มุมดีมุมเดิมเลยค it's รับ a ทางฝั่งของ it's AM honestly a ครับ great read from Fancy United. เดินสายมาครับเนี่ยได้หลังหนึ่งครับคริสตัลเทรดเนี่ยไวฟิโอไปได้ Yeah, with the backstab. ฟิโอ Ooh, เก็บสาม again, trying to retake through the Viper orb. It's เก็บไปแค่ impossible. คริสตัล It's เก็บ impossible. ไปแต่ว่าหลังมาก็มีล็อก Wow, สิ what a ครับ round from Fancy actually. โอ้เก็บได้หม That ด was เลย really ครับ nice by them. ระบบครับการฟันเลยครับ ออทัมต้องบายปืนไม่มีเกราะนะครับซาบีเอเคต้องบายมาครับสเปกเตอร์ครับมีล็อก Okay, we're going for the ต้อง pinch ครับ at หนึ่งกลางไม่ต้อ B. งการครับแฟนซี We get nothing. We Aha, burn totally. Paranoia, จะ stun, ไหลไป Neon ทิศซ้ายด้วย slide, ครับออทัมอยู่คนเดียว potentially Neon stun. Now we have to retake against Viper. We have no utility to do so. ในสายไม่มีใครเลยครับแต่ว่าออทัมเนียนๆแต่ว่าโดนสแปม Autumn ที่ฟ้า tries to ยิง anchor, บอลไปก็ gets เนี่ยตัด killed. ออทัม All ไป right, we're retaking against ได้ครับ Viper ทุ with กอย่า no งดูโอเค utility ไปให้แฟนซีหมด in แล้ a วครับ 4v5. เอาไปท้องจ่ายมาเบเคไหลมาต่อมีล็อกตัดเดยอนมีล็อก It's gonna be ไป impossible. แคมเปิดหลอก1ทีแล้วเป็นเยสแคนตัดคริสตัลมีล็อกครับ อุ้ย 1 ต่อ 5 ไม่ถือว่าลุมแล้วใส่แล้วครับเนี่ยครับเลือดโลก็จริงแต่ขอหาตำแหน่งให้เพื่อนก่อน โอ้ยากแล้วครับทีนี้มาแล้วไงแบบนี้ โอ้โห โดนโถมแล้วปั๊บปี้ได้ก่อนหนึ่งอุ๊ยแต่เยอะไปหน่อยครับมุมนี้ไม่รู้จะหยุดยังไง Okay. แบบนี้ก็โดนเลยครับ Well, 13 ต่อ One thing I will say is the adjustments from GE against the Viper comp were essentially non-existent. Yeah, losing momentum in the first half was a big problem. Like getting up 6-0, losing the eco, and then not being able to get another round of attack, kind of nuts. Unlucky for Mr. Derek, 8-19. We won't focus on that. 4 first bloods, we'll focus on that. Pretty solid. Getting baited by everybody feels bad, man. Yeah, that's it for GE at the SOOP Valorant League qualifiers. I'm going to assume that the grand final will be either a rematch of this game or Fancy versus Team Secret. I think that's probably what's going to end up happening. I think Secret probably wins this. It's either going to be Secret or Fancy that wins this for sure. But yeah, that's it for SOOP. All right, quick look at Rebel home ground. Who is this team?
Planalan. Okay. They don't even have a roster. Fuck is this team? They're playing Veto. They're a bunch of UK bros. Oh wait, never mind. This is Bonk getting cooked. Planalan is Molsey and some Spaniards. Moroccan. Oh, Kajux. Who did Kajux used to play for? 8. Right, I remember this guy when I was on Bend. Cloud9 doing okay. Cloud9 Fennel. Ooh, I want to watch this game. Cloud9 Fennel. Fennel's like one of my favorite teams. But actually they changed their roster. So probably scenario to try to get through this, and Oxy's here with the stun to block him up. What the fuck is this vertical stream? Thank you. Do we have a non-vertical stream? Okay, there we go. Okay, you know what, guys? I think probably for me, that's gonna be it. I've been streaming for like 5 hours now, so I'm gonna get off. I'm gonna watch these games on my own, relax a little bit. I will probably stream some main event stuff potentially. We'll see. But yeah, I'm gonna go eat some lunch because I'm very hungry and relax a little bit. But thank you guys for hanging out. Thanks for watching the stream. Like I said, probably the next episode of our 2025 VOD review will be on Monday. Thank you, Derek, for hanging out. Chat, be nice to Derek, or I'm gonna ban you all. But yeah, I'm gonna take off, guys.